먼저 기도하고 말씀 시작하겠습니다. เราจะเริ่มต้นด้วยการอธิษฐานด้วยกันนะคะและจะมาฟังพระวจนะร่วมกันค่ะ 우주 만물을 창조하시고 인간 역사를 주관하시는 살아계신 하나님 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงสร้างจักรวาลโลกทั้งปวงและปกครองมวลมนุษยชาติ 우리에게 성경을 주시고 또 말씀을 배울 수 있는 기회를 주셨습니다. พระองค์ทรงประทานโอกาสให้พระวิญญาณบริสุทธิ์นี้เข้ามาอยู่ในเราและให้เราได้ฟังพระวจนะของพระองค์ 이 성경이 사실이며 하나님의 말씀인 것을 깨닫게 도와주시옵소서. ขอพระองค์ทรงช่วยให้เราตระหนักรู้ว่าพระวจนะของพระองค์เป็นความจริงและพระเจ้าทรงมีอยู่จริง 우리 각자 마음속에 궁금한 것들을 풀어주시고 우리 인생의 목적을 알게 해주시옵소서. ขอพระองค์ทรงช่วยไขความสงสัยในชีวิตของเราและขอพระองค์ทรงช่วยให้เรารู้ว่าเป้าหมายของชีวิตเราคืออะไร 나는 누구이며 어디서 와서 어디로 가는 것인지 말씀을 통해 알려주시옵소서. ขอพระองค์ทรงบอกให้เรารู้ผ่านทางพระวจนะในวันนี้ว่าเราเป็นใครมาจากที่ไหนและควรจะต้องไปที่ไหน 나의 죽음을 생각해보고 영원한 천국을 준비할 수 있게 도와주시옵소서. ขอพระองค์ทรงช่วยให้เราคิดเกี่ยวกับชีวิตในหลังความตายของเราและขอพระองค์ทรงช่วยให้เราเตรียมพร้อมสำหรับความตายนั้นได้ด้วยเถิด 듣는 분들의 마음을 열어주시고 살아있는 하나님 말씀 깨닫게 도와주시옵소서. ขอพระองค์ทรงช่วยเปิดใจพวกเขาที่ยังไม่รู้จักกับพระวจนะของพระองค์ให้ได้รู้จักกับพระวจนะของพระองค์ได้ด้วยเถิด 이 시간 성령님께만 의지하오며 예수님 이름으로 기도드렸습니다. ในช่วงเวลานี้ขอฝากไว้กับองค์พระผู้เป็นเจ้าแต่เพียงผู้เดียวและอธิษฐานในพระนามองค์พระเยซูคริสต์ผู้ทรงรักเรา 아멘. อาเมน 네, 시작하는 말씀으로 요한복음 5장 39절 말씀을 보겠습니다. ค่ะพระวจนะเริ่มต้นของเราในวันนี้นะคะในพระธรรมยอห์นบทที่5ข้อที่39ค่ะ 요한복음 5장 39절 말씀 화면을 보시고 같이 한번 읽어보겠습니다. พระธรรมยอห์นบทที่5ข้อที่39นะคะเราจะมองที่หน้าจอและอ่านพร้อมกันค่ะพวกท่านค้นดูในพระคัมภีร์เพราะท่านคิดว่าในนั้นมีชีวิตนิรันดร์และพระคัมภีร์นั้นเองเป็นพยานให้กับเรา 네, 오늘부터 3일 동안 우리 방콕 교회에서 또 하나님 말씀을 전하게 되었습니다. ค่ะก็ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะเป็นระยะเวลา3วันเนี่ยเราจะมาฟังเกี่ยวกับพระวจนะของพระเจ้ากันในคริสตจักรกรุงเทพค่ะขออภัยค่ะ 이렇게 여러분들을 만나서 너무 반갑습니다. ค่ะก็ยินดีมากๆเลยนะคะที่ได้มาเจอทุกท่านแบบนี้ค่ะ 방콕 교회 이렇게 앞에 있으니까 이제 너무 떨려요. พอได้มายืนที่คริสตจักรกรุงเทพนะคะก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆค่ะ 예, 저는 비사놀록 지역에 하나님 말씀을 전하기 위해서 멀리 한국에서 왔습니다. ค่ะก็อาจารย์นะคะเป็นผู้ที่เดินทางมาไกลจากประเทศเกาหลีนะคะเพื่อจะมาประกาศข่าวประเสริฐของพระเยซูนะคะถึงที่พิษณุโลกนะคะที่ประเทศไทยเรา 멀리 한국에서 온 이유가 여기 요한복음 5장 39절에 기록되어 있습니다. คือเหตุผลที่ว่าทำไมถึงต้องเดินทางมาไกลจากประเทศเกาหลีนะคะก็มีบันทึกไว้ในพระธรรมยอห์นตรงนี้ค่ะ 예, 여기 말씀을 보시면 너희가 성경에서 영생을 얻는 줄 생각하고 성경을 상고한다라고 되어 있습니다. ถ้าดูในพระวจนะตรงนี้นะคะจะมีบันทึกไว้ว่าพวกท่านค้นดูในพระคัมภีร์เพราะท่านคิดว่าในนั้นมีชีวิตนิรันดร์ค่ะ 우리 영생이라는 것은 영원한 생명을 말하는 거예요. คำว่าชีวิตนิรันดร์ในที่นี้นะคะหมายถึงชีวิตที่อยู่ไปชั่วนิรันดร์นะคะไม่มีวันตายค่ะ 죽으면 정말 끝일까 아니면 죽음 이후에 영원한 곳이 있을까 우리는 생각해야 됩니다. เราจะต้องคิดกันนะคะว่าหลังจากที่เราตายไปแล้วเนี่ยมันจะจบจริงๆหรือเปล่าหรือว่าหลังจากความตายนั้นมันจะมีโลกนิรันดร์รอเราอยู่ 영생을 얻기 위해서는 다른 것을 보면 안 되고요. 이 하나님 말씀 성경을 반드시 봐야 됩니다. ถ้าหากว่าเราจะได้รับชีวิตนิรันดร์นะคะเราจะไม่จำเป็นที่จะต้องไปมองอย่างอื่นเลยอยากให้มองแค่พระวจนะของพระเจ้าเท่านั้นค่ะ 그래서 이번 성경 강연회를 잘 들으시면 나에게 내 영혼에게 적용해서 말씀을 잘 들었으면 좋겠습니다. ดังนั้นนะคะในครั้งนี้ก็เลยอยากให้ทุกท่านเนี่ยเพียงแค่นะคะตั้งใจฟังพระวจนะในวันนี้และนำไปปรับใช้ในชีวิตของตัวเองแค่นั้นก็พอค่ะ
예, 여기 계신 분들은 하나님과 성경에 대해서 아시는 분들도 있지만 확신이 없는 분들도 계실 거예요. ในที่ตรงนี้นะคะทุกท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้อาจจะมีบางคนที่เคยเรียนรู้พระคัมภีร์มาแล้วก็มีบ้างหรือว่าบางคนอาจจะไม่เคยเรียนเลยก็มีค่ะ 예, 성경에 아주 쉬운 말씀부터 반드시 알아야 될 말씀까지 순차적으로 배울 예정입니다. ค่ะเรานะคะจะเรียนรู้พระคัมภีร์ตั้งแต่เรื่องที่มันง่ายๆนะคะไปจนถึงเรื่องที่สำคัญกันค่ะ 예, 오늘은 첫날이기 때문에 우리가 왜 성경을 배워야 되는지 그 이유와 목적에 대해서 좀 살펴보겠습니다. เพราะว่าในวันนี้นะคะเป็นวันแรกเราก็เลยจะมาเรียนรู้กันว่าทำไมถึงจะต้องเรียนพระคัมภีร์นะคะเป้าหมายของการเรียนพระคัมภีร์เนี่ยคืออะไร 예, 우리가 무슨 일을 하든지 반드시 목적이 있습니다. ไม่ว่าเราจะทำอะไรต่างๆนานานะคะเราจะต้องมีเป้าหมายใช่ไหมคะ 자, 우리 각자가 이 세상에 태어난 이유와 목적도 분명히 있을 거예요. และแน่นอนว่าแต่ละคนที่เกิดมาบนโลกใบนี้ค่ะมีเหตุผลหรือว่ามีเป้าหมายที่เกิดมาอยู่แล้วค่ะ 예, 그것을 분명히 알아야지만 사람의 인생이 바뀌게 됩니다. เราจะต้องรู้จุดประสงค์หรือว่าเป้าหมายนั้นค่ะมันจะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นค่ะ 많은 지식이 있지만 가장 중요한 지식은 하나님을 아는 지식입니다. ถึงแม้ว่าความรู้ทุกอย่างนะคะจะสำคัญมากก็จริงแต่ว่าความรู้ที่สำคัญมากที่สุดนะคะก็คือความรู้เกี่ยวกับพระเจ้านั่นเองค่ะ 여러분 하나님은 딱 한 분밖에 없습니다. ทุกท่านค่ะพระเจ้ามีเพียงองค์เดียวเท่านั้นค่ะ 예, 성경에서 말하는 하나님은 하나밖에 없는 절대자 신을 지칭합니다. ก็ในพระคัมภีร์นะคะมีเขียนไว้ว่าพระเจ้าเนี่ยมีเพียงพระองค์เดียวเท่านั้นค่ะ 저는 하나님을 알기 전에는 신이 굉장히 많이 있는 줄 알았어요. ก่อนที่ตัวอาจารย์เองนะคะจะได้รับความรอดนะคะอาจารย์ก็เชื่อว่าในโลกใบนี้มีเทพเจ้าหรือมีพระเจ้าเนี่ยอยู่หลายองค์ค่ะ 예, 그런데 성경을 배워보니까 이 우주 만물을 창조하신 분은 딱 한 분, 유일신이었습니다. แต่พอได้เรียนรู้พระคัมภีร์แล้วนะคะก็ได้รู้ว่าพระเจ้าเนี่ยมีอยู่เพียงพระองค์เดียวเท่านั้นค่ะ 그래서 우리는 그 유일신에 대한 것을 반드시 배워서 내 자신에게 적용해야 됩니다. ดังนั้นนะคะเราจึงต้องมาเรียนรู้เกี่ยวกับพระเจ้าผู้ที่มีองค์เดียวนะคะแล้วก็นำไปปรับใช้ในชีวิตของตัวเองค่ะ 여러분 지금까지 학교 다니시면서 공부 많이 하셨죠? ทุกคนengก็ตั้งใจเรียนมากใช่ไหมคะจนถึงตอนนี้ 그런데 이 세상의 지식과 공부는 몇 년짜리 공부잖아요. แต่ว่าความรู้ในโลกใบนี้นะคะมันมีอยู่เพียงแค่ไม่กี่ปีเท่านั้นค่ะ 그런데 성경을 배워서 하나님을 아는 지식은 죽음 건너편 영원한 곳까지 가게 됩니다. แต่ว่าการเรียนรู้พระคัมภีร์และการได้รู้จักกับพระเจ้านะคะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับโลกอันเป็นนิรันดร์ค่ะ 성경을 배워서 하나님을 아는 지식은 바로 이 세상 어떤 지식보다도 훨씬 더 중요한 거예요. ดังนั้นนะคะการเรียนรู้พระคัมภีร์และการได้รู้จักกับพระเจ้านะคะจึงมีความสำคัญมากกว่าความรู้ใดๆบนโลกใบนี้อีกค่ะ 여러분 사람은 죽으면 끝이 아닙니다. ทุกคนคะถ้าคนเรานะคะมนุษย์เราเนี่ยตายแล้วมันยังไม่จบค่ะ 어떤 분들은 죽으면 모든 것이 아무것도 없는 곳으로 돌아간다라고 생각합니다. บางคนนะคะก็คิดว่าถ้าหากว่าตายไปแล้วเนี่ยมันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยก็คือจบสลายไปเลยค่ะ 불교에서는 공덕을 많이 쌓으면 다음 생에 더 좋은 것으로 태어난다라고 가르칩니다. ในศาสนาพุทธนะคะมีการสั่งสอนที่ว่าถ้าหากว่าในชาตินี้คุณทำบุญเยอะคุณสะสมบุญเยอะในชาติหน้าคุณจะเกิดมาได้ดิบได้ดีค่ะ 그게 과연 사실일까요? แล้วเรื่องนี้มันเป็นความจริงหรือเปล่าคะ 우리는 성경을 배워서 확실하게 알아야 됩니다. เราจะต้องมาพิสูจน์และพิจารณาดูกันผ่านพระคัมภีร์ค่ะ 성경에는 죽으면 딱 두 군데밖에 없어요. ในพระคัมภีร์นะคะมีบอกไว้ว่าถ้าหากว่าหลังความตายเนี่ยมันจะมีอยู่สองที่ที่เราจะได้ไปค่ะ 영원한 천국이 있고요. 그리고 영원한 지옥이 있습니다. ก็คือมีสวรรค์นิรันดร์นะคะและมีนรกนิรันดร์ค่ะ 여러분 어디 가고 싶으세요? แล้วทุกท่านล่ะคะอยากจะไปที่ไหนคะ 천국 가고 싶은 마음은 사람의 본성입니다. คือแน่นอนว่ามนุษย์เราเนี่ยค่ะจะมีความต้องการที่อยากจะไปสวรรค์ค่ะอยากจะขึ้นสวรรค์ 그런데 성경을 통해서 영생을 얻는다라고 방금 배웠습니다. แต่ว่าเมื่อสักครู่เราได้เรียนกันไปแล้วใช่ไหมคะว่าในพระคัมภีร์เนี่ยมีชีวิตนิรันดร์ 자, 우리는 이 성경을 자세하게 배워서
꼭 천국 갔으면 좋겠습니다. ก็เลยอยากให้ทุกคนนะคะในวันนี้เราขึ้นสวรรค์ไปด้วยกันผ่านทางพระคัมภีร์ค่ะ 자, 여기 로댕의 생각하는 사람이라는 작품입니다. ตรงนี้นะคะเป็นผลงานที่มีชื่อว่าคนครุ่นคิดค่ะเป็นผลงานของนักศิลปะชื่อโลแดงค่ะ 예. 자, 이것을 조각한 이제 로댕이라는 사람은 굉장히 오랫동안 생각을 했습니다. ตรงนี้นะคะเป็นผลงานของโลแดงใช่ไหมคะเป็นผลงานที่มีการคิดเป็นระยะเวลาที่นานมากๆค่ะ 그리고 자기의 생각을 여기 작품에 표현했습니다. และเขาเนี่ยได้แสดงถึงความคิดของตัวเองผ่านทางผลงานชิ้นนี้ค่ะ 이 사람이 턱을 개고 도대체 무슨 생각을 하고 있을까요? เขาคิดว่าจะทำยังไงถึงจะได้บุญเยอะ 어떻게 하면 돈을 많이 벌까? หรือว่าจะทำยังไงถึงจะหาเงินได้เยอะ 어떻게 하면 건강해질까? ๆ หรือว่าจะทำยังไงถึงจะมีสุขภาพที่ดีแข็งแรง 어떻게 하면 권력과 명예를 가질 수 있을까? และจะทำยังไงถึงจะมีอำนาจมีชื่อเสียงมาก 그런 생각일까요? ๆ ทุกคนคิดว่ามันเป็นความคิดแบบนี้หรือเปล่าคะ 아닙니다. ไม่ใช่ค่ะ 자, 이 로댕이라는 사람은 자신의 죽음에 대해서 굉장히 생각을 많이 했던 사람입니다. คนที่มีชื่อว่าโลแดงท่านนี้นะคะเป็นท่านเนี่ยได้คิดเกี่ยวกับชีวิตหลังความตายของตัวเองค่ะผ่านผลงานนี้นะคะ 사실 이 작품은 단독 작품이 아닙니다. จริงๆแล้วนะคะผลงานชิ้นนี้นะคะไม่ใช่ผลงานเดียวค่ะ 여기 지옥문이라는 큰 작품 속의 일부분입니다. ตรงนี้นะคะเป็นผลงานคู่นะคะตรงนี้คือผลงานที่มีชื่อว่าประตูแห่งนรกค่ะ 자, 이 지옥문은 가로가 4m, 높이가 8m. 이 로댕이요 37년 동안 만든 작품입니다. ค่ะก็ผลงานประติมากรรมชิ้นนี้นะคะมีความกว้าง4 เมตร แล้วก็มีความสูง8 เมตรนะคะใช้ระยะเวลาในการสร้างขึ้นมาได้ถึง37 ปีค่ะ 그리고 지옥에서 고통받고 있는 186명의 사람을 조각을 해놨습니다. และได้แกะสลักคนนะคะจำนวน186 คนบนชิ้นงานนี้ค่ะที่กำลังตกนรกอยู่ค่ะ 그리고 그 지옥문 위에다가 생각하는 사람을 조각했어요. และผลงานที่มีชื่อว่าคนคุ้นคิดตรงนั้นนะคะได้ถูกตั้งไว้บนประตูแห่งนี้ค่ะ 이 로댕이라는 사람은 나의 죽음과 죽음 건너편의 영원한 세계에 대해서 깊이 생각했던 사람입니다. โลแดงนะคะเป็นคนที่มีความคิดที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับชีวิตทางหลังความตายและโลกหลังความตายค่ะ 오늘 이번 성경 강연회를 통해서 여러분이 꼭 이 사람과 같았으면 좋겠어요. ก็ในวันนี้นะคะก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมีความคิดที่ลึกซึ้งเหมือนคนคนนี้ค่ะ 이렇게 생각하는 사람은 참으로 지혜로운 사람입니다. คนที่คิดแบบนี้นะคะเป็นคนที่มีปัญญาที่แท้จริงค่ะ 자, 이 세상에서 어떻게 하면 잘 먹고 잘 살까 생각보다 영원한 세계, 죽음 건너편 영원한 세계를 꼭 기억했으면 좋겠습니다. แทนที่เราจะไปคิดเกี่ยวกับเรื่องการกินการอยู่ในชีวิตบนโลกใบนี้เพียงแค่ระยะเวลาสั้นๆนะคะอยากให้เราทุกคนเนี่ยคิดถึงเรื่องหลังความตายที่เราจะไปเจอมันชั่วนิรันดร์ดีกว่าค่ะ 자, 여기 같이 한번 읽어볼까요? ตรงนี้เรามาอ่านพร้อมกันนะคะ และต่อไป 자, 그리고 그 다음에는 และต่อไปล่ะ 자, 여기 이 문장은 이탈리아에 있는 우르반 대학의 대강당에 걸려 있는 문구입니다. ค่ะประโยคนี้นะคะคำนี้นะคะเป็นคำที่ถูกสลักไว้หน้าห้องประชุมใหญ่ของมหาวิทยาลัยอูบาโนนะคะในประเทศอิตาลีค่ะ 이 짧은 문장이지만 굉장히 유명한 내용을 담고 있습니다. เป็นประโยคที่สั้นๆนะคะแต่ว่าความหมายเนี่ยมันลึกล้ำมากๆค่ะ 16세기에 한 가난한 법대생이 돈이 없어서 학교를 계속 다닐 수가 없었어요. ค่ะในศตวรรษที่ 16 นะคะมีนักเรียนกฎหมายท่านหนึ่งนะคะก็มีความยากจนมากๆจึงไม่สามารถที่จะเรียนต่อได้ค่ะ 그래서 당시 동네 부자였던 이 넬이라는 어르신을 찾아가서 돈을 빌렸습니다. ดังนั้นนะคะเขาก็เลยคิดที่จะไปขอยืมเงินของคนที่เป็นเศรษฐีในหมู่บ้านนั้นนะคะ 네. 그래서 이 필립 넬이라는 노인이 자기의 돈을 빌려주면서 몇 가지 질문을 했습니다.
แล้วก็ท่านเศรษฐีท่านนั้นนะคะมีชื่อว่าฟิลิปนะคะเขาก็ได้ถามเด็กนักเรียนคนนั้นไปค่ะเพราะว่าเด็กนักเรียนคนนั้นได้มายืมเงินของท่านนะคะ 학생, 내가 이 돈을 빌려주면 뭐 할 것인가? นักเรียนถ้าฉันเนี่ยให้เธอยืมเงินน่ะเธอจะเอาเงินไปทำอะไร 예, 공부를 열심히 해서 이 법대를 졸업하겠습니다. ครับผมจะตั้งใจเรียนและผมก็จะเรียนจบกฎหมายครับ 예, 그리고 그 다음에는 และถ้าอย่างนั้นต่อไปล่ะ 예, 이제 시험을 쳐서 변호사가 될 겁니다. ผมก็จะไปสอบครับผมจะสอบเป็นทนายครับ 예, 그리고 그 다음에는 แล้วหลังจากนั้นล่ะต่อไปล่ะ 돈을 많이 벌어서 집을 하나 장만하겠습니다. ผมก็จะหาเงินเยอะๆแล้วก็มาสร้างบ้านครับ 그리고 그 다음에는 แล้วต่อไปล่ะ 예, 좋은 여자를 만나서 결혼을 하겠습니다. ผมก็จะหาผู้หญิงดีๆ และขอเธอแต่งงานครับ 예, 그리고 그 다음에는 และต่อจากนั้นล่ะต่อไปล่ะ 예, 자식을 낳아서 자식 공부를 잘 시키겠습니다. ก็จะมีลูกและก็จะส่งลูกเรียนให้สูง 예, 그리고 그 다음에는 ๆและหลังจากนั้นต่อไปล่ะ 자식들 결혼도 시키고 이제 나의 여유로운 노후 생활을 보내겠습니다. ลูกก็จะได้แต่งงานและผมเนี่ยตัวผมเองก็จะใช้ชีวิตอยู่อย่างสงบสุข 그리고 그 다음에는 แล้วต่อไปล่ะ 예, 저도 이제 점점 늙어가겠지요. ต่อไปผมก็คงจะแก่ตัวลงเรื่อยๆครับ 그리고 그 다음에는 และต่อไปล่ะ 갑자기 대답을 하던 이 학생이 대답을 못했어요. จู่ๆนะคะนักเรียนที่ตอบอย่างมั่นใจเนี่ยเขาก็ตอบอะไรไม่ได้อีกเลยค่ะ 도대체 그 다음에 또 뭐가 있단 말인가? และจริงๆแล้วเนี่ยคำว่าแล้วต่อไปเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ค่ะ 예, 아무 대답도 못했던 그 학생에게 이 노인은 분명한 어조로 말했습니다. ก็ชายเศรษฐีนะคะก็ได้ตอบให้กับเด็กคนนี้ได้ทราบค่ะ 예, 학생, 그리고 그 다음에는 죽음 일세. นักเรียนต่อไปหลังจากนั้นน่ะก็คือความตาย 여러분 죽음에 대해서 얼마나 생각하십니까? ทุกคนคะเราเคยคิดเกี่ยวกับความตายเนี่ยมากแค่ไหนคะ 예, 우리는 어떻게 살까 이 사는 것만 굉장히 고민을 많이 하는 것 같아요. เหมือนกับเราเนี่ยนะคะกำลังคิดแค่เรื่องกินเรื่องอยู่ในโลกใบนี้เท่านั้นมากกว่าค่ะ 예, 그러나 모든 사람은 100%다 죽잖아요. ดังนั้นทุกคนในโลกใบนี้ก็เลยตายค่ะ 나이가 든 사람이건 나이가 어린 사람이건 다 죽습니다. ไม่ว่าคนอายุมากหรือว่าคนอายุน้อยนะคะ ทุกคนก็ตายเหมือนกันค่ะ 예, 그 죽음이 사실이기 때문에 우리는 그 죽음을 어떻게 준비해야 될까 곰곰이 생각해야 되겠죠. เพราะว่าความตายนั้นเป็นเรื่องจริงนะคะที่เราจะต้องเจอเนี่ยเราจะต้องคิดให้ลึกซึ้งแล้วก็ต้องเตรียมพร้อมรับมือกับมันให้ดีค่ะ 여러분 하루 더 살았다는 뜻은 바로 죽음이 하루 더 가까워졌다는 거죠. ทุกคนคะการที่เรามีชีวิตต่อไปอีก1 วันเนี่ยแสดงว่าเราเข้าใกล้ความตายเข้าไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ 죽으면 끝이 아니라 영원한 세계가 기다리고 있습니다. ตายแล้วมันยังไม่จบนะคะมันยังมีโลกนิรันดร์ที่กำลังรอคอยเราอยู่ค่ะ 예, 여러분 이 땅에서 공부도 열심히 하고 직장 생활도 열심히 하고 최선을 다해서 살아가는 것 물론 중요합니다. ทุกคนคะแน่นอนว่าการที่เราตั้งใจเรียนตั้งใจเข้ามหาวิทยาลัยดีๆตั้งใจหางานทำดีๆเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่สำคัญเช่นเดียวกันค่ะ 예, 그러나 훨씬 더 중요한 것은 내가 어떻게 죽을 것인가. แต่สิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นคือเราเนี่ยจะตายยังไง 예, 죽음 건너편에 영원한 세계를 어떻게 갈 것인가. แล้วถ้าตายไปแล้วเนี่ยโลกหลังความตายเนี่ยเราจะไปยังไง 예, 이것을요 살아있을 때 미리 고민해야 됩니다. สิ่งนี้นะคะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราจะต้องคิดในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่ค่ะ 그래서 이번 시간에 나의 죽음에 대해서 곰곰이 생각했으면 좋겠습니다. ดังนั้นก็เลยอยากให้ช่วงเวลานี้นะคะให้ทุกคนเนี่ยลองคิดเกี่ยวกับชีวิตหลังความตายของเราให้ดีๆค่ะ 예, 자, 많은 사람들이 죽음을 생각할 때 크게 생각하는 오해가 있습니다. ทุกคนคะมีบางคนนะคะที่กำลังเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่ค่ะ 예, 바로 자신의 죽음이 멀리 있다라고 생각하는 거예요. พวกเขานะคะคิดว่าความตายเนี่ยมันยังอยู่ไกลตัวเขาค่ะ 여러분 나의 죽음이 멀리 있을까요? 가까이 있을까요? ทุกคนคะความตายของเราเนี่ยมันอยู่ไกลหรือว่าอยู่ใกล้เราค่ะ 예, 가까이 있습니다. อยู่ใกล้เราค่ะ 근데 우리는 멀리 있다라고 착각해요. แต่ว่าเรากำลังเข้าใจผิดคิดว่ามันยังอีกยาวไกลค่ะ 나에게는 이런 일이 안 일어나겠지. โอ้ยเรื่องราวแบบนี้ไม่เกิดขึ้นกับฉันหรอก 난 죽기는 죽겠지만 한참 뒤에 죽을 거야. ฉันจะตายอะมันตายอยู่แล้ว แต่ว่าฉันยังไม่ตายหรอกตอนเนี้ย
그러나 오늘도 전 세계에서 수많은 사람들이 죽었습니다. ดังนั้นนะคะในโลกใบนี้ตอนนี้มีหลายพันคนนะคะที่กำลังตายลงค่ะ 자, 오늘 교통사고로 죽었던 사람들이 내가 사고로 죽을 걸 알았으면 집 밖을 나왔을까요? ทุกคนคิดว่าคนที่เขาจะโดนรถชนตายวันนี้ค่ะเขาจะเดินออกไปจากบ้านไหมคะถ้าเขารู้ 사람 앞일은 아무도 모르는 거예요. คนก็ไม่รู้นะคะว่าไม่มีทางรู้ค่ะไม่มีทางรู้ความตายของตัวเองค่ะ 예. 물고기가 어제 그 헤엄쳤던 바닷길을 헤엄쳤습니다. ปลานะคะก็ว่ายน้ำไปตามทางของตัวเองที่มันเคยว่ายไปค่ะ 그런데 오늘 하필 어부가 그물을 쳐놓은 거예요. แต่ว่าจู่ๆนะคะกำลังไปในทางที่มันเคยไปเนี่ยมันก็มีแห่นะคะมาจับมันค่ะ 새가 똑같은 하늘길을 날았습니다. นกก็เช่นเดียวกันนะคะนกก็บินไปตามทางที่มันเคยบินค่ะ 그런데 오늘 하필 사냥꾼이 올무를 쳐놓은 겁니다. แต่จู่ๆวันหนึ่งนะคะมันก็โดนนายพรานนะคะจับมันค่ะ 예. 우리 인생도 갑자기 그물에 걸리는 거예요. ชีวิตเราเองก็เช่นเดียวกันค่ะจู่ๆมันจะพบกับ 그래서 죽음이 너무나 가까이 있기 때문에 우리는 생각해야 됩니다. ค่ะเราต้องคิดอยู่เสมอว่าชีวิตของเราเนี่ยมันเข้าใกล้กับความตายเข้าไปทุกทีค่ะ 자, 화면을 보시면 오늘 가장 중요한 문제들을 배울 겁니다. ค่ะถ้าเรามองที่จอวันนี้นะคะคือเราจะเรียนเกี่ยวกับปัญหาหรือว่าเรื่องราวที่สำคัญมากค่ะคำถามที่สำคัญมากค่ะ 자, 같이 읽어볼까요? เราอ่านพร้อมกันนะคะ คนคืออะไร 나는 어디에서 왔을까? ฉันมาจากไหน 나는 왜 살까? ฉันมีชีวิตไปเพื่ออะไร 나는 죽을 때 어디로 갈까? ฉันจะไปที่ไหนเมื่อฉันตาย 여러분 이 질문이 중요한 것 같아요? 안 중요한 것 같아요? ทุกคนคิดว่าคำถามเหล่านี้เหมือนจะสำคัญหรือว่าเหมือนว่าจะไม่สำคัญคะ 굉장히 중요한 질문인데 관심이 없어요, 사람들이. เป็นคำถามที่สำคัญมากๆค่ะ แต่ว่ามนุษย์เราส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยนึกถึงคำถามแบบนี้ค่ะ 사람으로 태어났는데 이 내용을 잘 몰라요. เกิดมาเป็นมนุษย์นะคะเกิดมาเป็นคนแต่ว่าไม่รู้เกี่ยวกับคำถามเหล่านี้เลยค่ะ 예, 그래서 오늘 이 네 가지에 대해서 좀 배울 겁니다. ดังนั้นในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเกี่ยวกับ 4 ข้อนี้ค่ะ 예, 먼저 나는 어디에서 왔을까부터 배워볼게요. เดี๋ยวอย่างแรกนะคะเราจะเรียนกันในหัวข้อฉันมาจากไหนค่ะ 예, 제가 어떤 학생에게 어디에서 왔니라고 물어봤습니다. อาจารย์นะคะเคยถามเด็กนักเรียนคนหนึ่งว่าเธอมาจากที่ไหน 넌 어디서부터 시작되었을까? แล้วเธอเนี่ยเริ่มต้นมาจากที่ไหน 예, 저는 부모님으로부터 왔어요라고 대답했어요. เด็กคนนั้นนะคะได้ตอบว่าผมมาจากพ่อแม่ครับ 과연 그것이 맞을까요? ทุกคนคิดว่าคำตอบมันถูกต้องไหมคะ 그럼 부모님이 나를 만들었을까요? แล้วทุกคนคิดว่าพ่อแม่เราเป็นคนสร้างเราขึ้นมาหรือเปล่าคะ 부모님은 나를 낳아주신 거지 만든 것이 아닙니다. พ่อแม่นะคะเป็นผู้ที่คลอดหรือว่าให้กำเนิดเราก็จริงนะคะ แต่ว่าท่านเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่สร้างเราขึ้นมาค่ะ 예, 저도 아기가 2명이 있어요. อาจารย์เองนะคะก็มีลูก2 คนค่ะ 제가 만들지 않았어요. แต่ว่าอาจารย์ไม่ได้เป็นคนสร้างลูก2 คนนั้นค่ะ 예, 저는 사람을 만들 능력이 없습니다. เพราะว่าอาจารย์ไม่ได้มีฤทธานุภาพหรือว่าพละกำลังที่จะสามารถสร้างมนุษย์ขึ้นมาได้ค่ะ 부모님은 낳아주시는 거죠. พ่อแม่เป็นผู้ที่คลอดเราออกมาใช่ไหมคะ 예, 그럼 만드신 분은 누굴까요? แล้วถ้าอย่างนั้นใครเป็นผู้ที่สร้างเราขึ้นมาคะ 한번 생각을 깊게 해보세요. ลองคิดดูดีๆค่ะ 만약에 부모가 자식을 만든다면 이 세상에 장애인은 태어나면 안 돼요. ถ้าหากว่าพ่อแม่เป็นผู้ที่สร้างเราขึ้นมาจริงๆนะคะในโลกใบนี้คงไม่มีเด็กคนไหนที่เป็นเด็กพิการนะคะ 맞죠? ใช่ไหมคะ 만약에 부모가 자식을 만든다면 남자인지 여자인지도 알아야 됩니다. และถ้าหากว่าพ่อแม่เป็นผู้ที่สร้างเราขึ้นมาจริงๆนะคะพ่อแม่ต้องรู้ว่าเราเนี่ยเป็นเพศหญิงหรือเพศชายค่ะ 근데 사람은 몰라요. แต่ว่ามนุษย์เราไม่รู้ค่ะ 예. 부모가 자식을 만든다면 임신 10주쯤 되면 뇌세포가 완성되고 근육이 만들어진다는 것도 알아야 되겠죠. ถ้าเกิดว่าพ่อแม่เป็นผู้ที่สร้างเราขึ้นมาจริงๆนะคะถ้าแม่ท้องเนี่ย10 สัปดาห์เนี่ยพ่อแม่จะต้องรู้แล้วว่าลูกมีเซลล์สมองและกล้ามเนื้อที่จะพัฒนาเสร็จแล้ว และเมื่อเวลาผ่านไป6 เดือนนะคะก็จะมีขนตาหรือว่าขนคิ้วเนี่ยงอกขึ้นมาค่ะ แต่ว่าพ่อแม่ไม่รู้ค่ะ 예. 그래서 부모가 나를 만들지 않았구나. 그럼 나는 누가 만들었을까?
ดังนั้นจึงทำให้เราเนี่ยอาจจะเกิดคำถามขึ้นมาได้ว่าถ้าพ่อแม่เนี่ยเป็นผู้ที่คลอดเราออกมา แล้วถ้าอย่างนั้นใครคือผู้ที่สร้างเราขึ้นมา 자, 시편 139편 13절 주께서 내 장부를 지으시며 나의 모태에서 나를 조직하셨나이다. ในสดุดีบทที่ 139 ข้อที่ 13 นะคะบันทึกไว้ว่าเพราะพระองค์ทรงสร้างชิ้นส่วนภายในข้าพระองค์พระองค์ทรงถักทอข้าพระองค์เข้าด้วยกันในครรภ์มารดา 자, 주께서라는 것은 바로 창조주를 말하는 겁니다. คำว่าพระองค์ตรงนี้นะคะหมายถึงพระเจ้าผู้ทรงสร้างค่ะ 네, 창조주께서 우리 어머니 뱃속에서 우리를 만들었습니다. พระเจ้าผู้ทรงสร้างนี้นะคะเป็นผู้ที่สร้างมนุษย์เราขึ้นมาในครรภ์มารดาหรือว่าท้องของแม่เราค่ะ 네, 아, 하나님이 나를 만드셨고 부모님은 나를 낳아주셨구나. จึงทำให้เรารู้ว่าอ๋อพระเจ้าเนี่ยเป็นผู้ที่สร้างเราขึ้นมา แต่พ่อแม่เนี่ยเป็นผู้ที่คลอดเราออกมาค่ะ 네, 우리가 하나님으로부터 출발했다는 것을 아는 게 굉장히 중요합니다. เราต้องรู้นะคะเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่เราจะต้องรู้ว่าเราเนี่ยมาจากพระเจ้าค่ะ 그럼 하나님이 나를 왜 만들었을까요? และถ้าอย่างนั้นพระเจ้าสร้างเราขึ้นมาทำไมคะ 만드신 목적이 있겠죠. ก็คงมีจุดประสงค์หรือว่าเป้าหมายในการที่สร้างเราขึ้นมาใช่ไหมคะ 네, 저절로 우리가 만들어진 게 아닙니다. เราไม่ได้เกิดมาโดยตัวเองนะคะ 예, 먼저 창조주께서 사람을 만드시기 전에 이 우주와 지구를 먼저 만드셨어요. ก่อนที่พระองค์จะทรงสร้างมนุษย์ขึ้นมานะคะพระองค์ได้ทรงสร้างจักรวาลและโลกใบนี้ขึ้นมาก่อนค่ะ 자, 창세기 1장 1절 같이 읽겠습니다. เราจะอ่านปฐมกาลบทที่1ข้อที่1พร้อมกันค่ะในปฐมกาลพระเจ้าทรงเนรมิตสร้างฟ้าและแผ่นดิน 예, 맨 처음에 하나님이 우주와 지구를 만들었습니다. ในตอนเริ่มต้นนะคะในปฐมกาลเนี่ยพระเจ้าได้ทรงสร้างจักรวาลนะคะและโลกขึ้นมาค่ะ 예, 그리고 식물을 만들고 동물을 만들고 가장 마지막에 사람을 만들었습니다. จากนั้นนะคะพระองค์ได้ทรงสร้างพืชขึ้นมาและสร้างสัตว์ขึ้นมาค่ะและอย่างสุดท้ายที่พระองค์ทรงสร้างก็คือมนุษย์ค่ะ 자, 가장 마지막에 만든 사람이 제일 중요하겠죠. สิ่งสุดท้ายที่พระองค์ทรงสร้างซึ่งนั่นก็คือมนุษย์เป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุดใช่ไหมคะ 자, 창세기 1장 27절에 하나님이 자기 형상 곧 하나님의 형상대로 사람을 창조하시되 남자와 여자를 창조하시고 ในปฐมกาลบทที่1ข้อที่27บันทึกไว้ว่าพระเจ้าจึงทรงสร้างมนุษย์ขึ้นตามพระฉายาของพระองค์ตามพระฉายาของพระเจ้านั้นพระองค์ทรงสร้างมนุษย์ขึ้นและทรงสร้างให้เป็นชายและหญิง 여러분 사람을 하나님의 형상 바로 하나님 모양대로 만들었대요. ทุกคนคะที่บอกไว้ว่าพระองค์ทรงสร้างมนุษย์ขึ้นตามพระฉายาตรงนี้นะคะหมายถึงว่าพระองค์ทรงสร้างเราขึ้นมาให้เหมือนกับลักษณะของพระองค์นั่นเองค่ะ 그래서 여러분은 하나님 닮았습니다. ดังนั้นนะคะเราทุกคนจึงมีลักษณะที่คล้ายกับพระเจ้าค่ะ 여러분 부모님 닮으셨죠? ทุกคนก็หน้าตาคล้ายพ่อคล้ายแม่ของตัวเองใช่ไหมคะ 자, 여기 자, 사람이 무엇이냐? 하나님은 무엇이라고 말씀하실까요? ตรงนี้นะคะถ้าถามว่ามนุษย์เราเนี่ยคืออะไรนะคะเราต้องไปดูที่ว่าพระเจ้าเนี่ยตัดไว้ว่าอย่างไร 바로 하나님의 모습을 닮았다라는 겁니다. ก็คือพระองค์ได้ตรัสว่าพระองค์ทรงสร้างเราให้เหมือนกับพระฉายาของพระองค์นั่นเองค่ะ 자, 여기 아버지와 자식은 닮았습니다. ตรงนี้นะคะก็มีคุณพ่อนะคะและลูกเนี่ยที่หน้าตาเหมือนกันค่ะ 사람은 자기 자녀를 너무나 사랑합니다. มนุษย์เรานะคะก็รักลูกของเราที่เหมือนเราค่ะ 그리고 필요한 것들을 다 줍니다. และพ่อแม่นะคะก็ให้สิ่งที่จำเป็นกับลูกที่เรารักค่ะ 자, 마찬가지로 우리도 하나님을 닮았기 때문에 하나님은 우리에게 필요한 것들을 주셔요. เช่นเดียวกันค่ะเพราะว่าเราเนี่ยมีความคล้ายกับพระเจ้านะคะพระองค์ก็ทรงประทานสิ่งที่จำเป็นให้แก่เราค่ะ 자, 여기 창조의 목적을 한번 보겠습니다. ตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูวัตถุประสงค์หรือว่าเป้าหมายในการที่พระองค์ทรงสร้างจักรวาลขึ้นมาค่ะ 자, 우주, 지구, 식물, 동물 그리고 마지막에 사람을 만들었어요. ค่ะพระองค์ทรงสร้างจักรวาลสร้างโลกสร้างพืชสร้างสัตว์และสุดท้ายพระองค์ทรงสร้างมนุษย์ขึ้นมาค่ะ 예, 여기서 무엇이 제일 중요할까요? ทุกท่านคิดว่าในบรรดาสิ่งเหล่านี้อะไรคือสิ่งที่สำคัญมากที่สุดคะ 사람이겠죠. มนุษย์ใช่ไหมคะ 이 사람이 누구예요? แล้วมนุษย์ที่ว่านี้คือใครคะ 나. ฉันค่ะ 예,
오늘은 자기 자신만 생각하시면 돼요. ค่ะ วันนี้นะคะเราจะคิดถึงแค่ตัวของเราเองเท่านั้นค่ะ 자, 여기 식물을 만드시고 동물을 만들었죠. ตรงนี้นะคะพระองค์ได้สร้างพืชหลังจากนั้นพระองค์ทรงสร้างสัตว์ขึ้นมาใช่ไหมคะ 아, 식물은 동물을 위해서 만들었구나. ก็เลยทำให้เรารู้ว่าอ๋อพืชเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาเพื่อสัตว์ 그리고 식물과 동물을 만든 것은 아, 사람을 위해서 만들어 주셨구나. และพืชกับสัตว์เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาเพื่อมนุษย์ 그럼 사람은 누구를 위해서 만들었을까요? และถ้าอย่างนั้นมนุษย์ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใครคะ 예. 하나님을 위해서 우리 인간을 만들었습니다. พระองค์นะคะทรงสร้างมนุษย์ขึ้นมาเพื่อพระองค์เองค่ะ 그래서 하나님을 반드시 알아야지만 사람이 누구인지도 알게 되는 겁니다. ดังนั้นนะคะเราต้องรู้ว่าพระเจ้าเนี่ยคือใครและตัวของเราเองเนี่ยคือใครกันแน่ 예. 자, 정리하면 나는 어디서 왔을까? ถ้าให้สรุปนะคะก็คือเราเนี่ยมาจากที่ไหน 예. 부모님으로부터 왔어요? 하나님으로부터 왔어요? เรามาจากพ่อแม่หรือว่ามาจากพระเจ้าคะ 우리는 하나님이 만들어 주셨습니다. ค่ะ เรามาจากพระเจ้าพระเจ้าเป็นผู้ทรงสร้างเราขึ้นมาค่ะ 자, 여기 영상 하나 보겠습니다. เดี๋ยวเราจะดูวิดีโอกันสักครู่นะคะ 아버지의 수억 개의 정자 중에서 수정할 수 있는 딱 단지 한 개밖에 없습니다. ค่ะก็อสุจิของคุณพ่อนะคะที่เข้าไปหลาย ๆ ตัวเนี่ยแต่จะสามารถเข้าไปผสมกับไข่ได้แค่เพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นค่ะ 여러분은 수억 분의 1의 경쟁률을 뚫고 이 세상에 태어났죠. ทุกคนก็ต่อสู้กับอสุจิหลายล้านตัวเหล่านั้นใช่ไหมคะและเกิดมาบนโลกใบนี้ 주께서 모태에서 내 오장 육부를 지으셨습니다. ก็พระองค์นะคะได้ทรงสร้างมนุษย์ขึ้นมาเนี่ยถักทอมนุษย์ขึ้นมาในครรภ์ของมารดาค่ะ 이제 엄마 뱃속에서 아기가 나올 준비를 합니다. ตอนนี้นะคะเด็กทารกเนี่ยก็กำลังเตรียมตัวที่จะออกมาจากครรภ์ของแม่ค่ะ 이게 우리가 태어난 것은 우연이 아니라 기적이라고 했습니다. ตรงนี้นะคะบอกไว้ว่าการเกิดของเราเนี่ยไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ แต่ว่ามันเป็นการอัศจรรย์ค่ะ 너무 신기하지 않아요? ไม่น่าทึ่งสักหน่อยเหรอคะ 여러분 기억나세요? ทุกคนจำได้ไหมคะ 기억은 안 나지만 여러분 다 이 과정을 거쳐서 이 세상에 왔어요. ถึงแม้ว่าเราอาจจะจำไม่ได้นะคะ แต่ว่าเราทุกคนเนี่ยเกิดมาในลักษณะแบบนี้ค่ะ 예.
성경을 배워서 하나님이 나를 향한 계획과 뜻을 배워야 됩니다. ก็การที่เราเรียนพระคัมภีร์นะคะคือเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับแผนงานของพระเจ้านั่นเองค่ะ 자, 그리고 두 번째 우리가 중요한 것 사람이 무엇인가? และอย่างที่สองนะคะคำถามที่สำคัญก็คือมนุษย์คืออะไร 네, 저를 따라합니다. พูดตามอาจารย์นะคะ 여호와 보시기에 존귀한 자라. เป็นสิ่งมีชีวิตในสายพระเนตรพระยาเวห์ขออภัยค่ะ เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีค่าในสายพระเนตรพระยาเวห์ 자, 여기 시편 49편 20절 말씀에 존귀에 처하나 깨닫지 못하는 사람은 멸망하는 짐승 같도다. ตรงนี้นะคะในสดุดีบทที่ 49 ข้อที่ 20 บันทึกไว้ว่า มนุษย์แม้มั่งคั่งแต่หากปราศจากความเข้าใจเขาก็พินาศเหมือนสัตว์เดรัจฉาน 여러분 하나님은 나에게 존귀하다고 말씀하십니다. ทุกคนคะตรงนี้นะคะบอกไว้ว่าพระเจ้าทรงสร้างเราขึ้นมามนุษย์เราเนี่ยให้มั่งคั่งนะคะ 근데 내가 내 자신을 봐도 형편이 없어요. แต่ว่าพอเรามองดูตัวเองแล้วเหมือนกับว่าเราคิดว่าตัวเองไม่มีค่าค่ะ 다른 사람이 보면 더 형편이 없어요. และดูคนอื่นก็เหมือนจะไม่มีค่าเหมือนกันค่ะ 그런데 하나님은 사람을 귀하다고 하시는 거예요. แต่ว่าพระเจ้านะคะตรัสว่ามนุษย์เราเนี่ยเป็นสิ่งที่มีค่ามั่งคั่งค่ะ 그 이유가 무엇일까요? และเหตุผลนั้นคืออะไรคะ 바로 아까 배웠듯이 하나님을 우리가 닮았기 때문에 그래요. คำตอบนะคะก็คือที่เราได้เรียนรู้กันไปเมื่อสักครู่ว่าเราเนี่ยมีความคล้ายกับพระฉายาของพระองค์นั่นเองค่ะ 그래서 사람이 돈이 없어서 가난해도 존귀합니다. ดังนั้นนะคะถึงแม้ว่ามนุษย์จะยากจนไม่มีกินขนาดไหนนะคะก็เป็นสิ่งที่มีค่าค่ะ 병들고 아파도 존귀한 거예요. ถึงจะเจ็บป่วยนะคะทรมานมากขนาดไหนนะคะก็เป็นสิ่งที่มีค่าค่ะ 많이 배우지 못해도 존귀한 겁니다. ถึงจะเรียนมาน้อยนะคะก็เป็นสิ่งที่มีค่าค่ะ 자, 여기 요한복음 4장 24절 하나님은 영이시다라고 했습니다. ตรงนี้นะคะในยอห์นบทที่ 4 ข้อที่ 24 มีบันทึกไว้ว่าพระเจ้าเป็นพระวิญญาณค่ะ 자, 영은 살과 뼈가 없어요. และวิญญาณนะคะไม่มีเนื้อและกระดูกค่ะ 자, 우리는 살과 뼈가 있잖아요. แต่ว่าเราทุกคนมีกระดูกและเนื้อหนังใช่ไหมคะ 그래서 우리가 하나님을 닮았다는 것은 바로 내 속에 있는 영혼이 하나님을 닮았다는 겁니다. ดังนั้นการที่บอกว่าเรามีความคล้ายพระฉายาของพระเจ้านะคะก็หมายความว่าจิตวิญญาณที่อยู่ข้างในเรานั่นเองที่มีความคล้ายกับพระองค์ค่ะ 하나님은 눈에 보이지 않는 영적인 존재라는 것을 우리가 배웠습니다. และเราได้เรียนรู้กันไปแล้วว่าพระเจ้าเนี่ยเป็นพระวิญญาณที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าค่ะ 누가 그랬어요? 아, 하나님 보여주세요. ใครเป็นคนบอกแบบนั้นคะบอกขอดูพระเจ้าหน่อยขอเห็นพระเจ้าหน่อยได้ไหม 하나님 눈으로 직접 보면 믿을게요. ถ้าเกิดว่าเห็นพระเจ้าด้วยตาของฉันเองเนี่ยฉันจะเชื่อ 그런데 성경에 보니까 하나님은 눈으로 볼 수 있는 분이 아니잖아요. แต่ว่าในพระคัมภีร์นะคะก็ได้บอกไว้แล้วว่าพระเจ้าเนี่ยไม่ใช่ผู้ที่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า 창세기 2장 7절 같이 읽겠습니다. เราจะอ่านพระธรรมปฐมกาลบทที่ 2 ข้อที่ 7 พร้อมกันค่ะ พระยาเวห์พระเจ้าทรงปั้นมนุษย์ด้วยผงคีจากพื้นดิน ระบายลมปราณเข้าทางจมูกของเขา มนุษย์จึงกลายเป็นผู้มีชีวิตอยู่ 자, 여기 하나님이 사람을 만들 때 재료가 두 가지였습니다. ตรงนี้นะคะได้บอกไว้ว่าในขณะที่พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ขึ้นมาเนี่ยพระองค์ได้สร้างขึ้นมาจากสองสิ่งค่ะ 바로 흙과 생기입니다. ก็คือดินและลมปราณค่ะ 자, 여기 보세요. ดูที่หน้าจอนะคะ 자, 이 몸을 흙으로 만들었습니다. ร่างกายตรงนี้นะคะถูกสร้างขึ้นมาจากดินค่ะ 그런데 아직도 눈을 감고 있어요. แต่ว่าตานะคะยังหลับอยู่ค่ะ 그래서 하나님이 생기, 바로 영입니다. ดังนั้นพระเจ้าจึงระบายลมปราณหรือจิตวิญญาณนั่นเองค่ะ 자, 생기를 불어넣으시니 사람이 생명이 되었다라고 했습니다. ค่ะก็ได้บอกว่าจึงระบายลมปราณเข้าทางจมูกของเขามนุษย์จึงกลายเป็นผู้มีชีวิตอยู่นั่นเองค่ะ 자, 영이 들어가니까 눈을 떴어요. พอวิญญาณนะคะเข้าไปแล้วนะคะก็ทำให้ตาเนี่ยลืมขึ้นค่ะ 자, 우리가 병원에 가면 죽은 시체가 있잖아요. ทุกคนคะถ้าเราไปที่โรงพยาบาลนะคะก็จะมีศพอยู่ค่ะ
근데 그 시체와 여러분이 무슨 차이가 있을까요? ทุกท่านคิดว่าระหว่างศพกับเราอะค่ะมันแตกต่างกันยังไงคะ 똑같이 몸이 있는데 ร่างกายก็เหมือนกันนะคะ 그런데 우리는 영이 들어있고 그 시체는 영이 빠져나간 겁니다. ความแตกต่างก็คือเรานะคะยังมีจิตวิญญาณอยู่ด้านในนะคะ แต่ศพเรานั้นคือจิตวิญญาณได้ออกจากร่างไปแล้วค่ะ 예, 사람은 이 눈에 보이는 몸이 전부가 아니라 보이지 않는 영이 훨씬 더 중요합니다. ทุกคนคะร่างกายของเรานะคะไม่ใช่เพียงอย่างเดียวที่สำคัญนะคะ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือ จิตวิญญาณที่อยู่ในร่างกายของมนุษย์นั่นเองค่ะ 자, 여기 데살로니가전서 5장 23절에 자, 빨간색 말씀만 보면 영과 혼과 몸 세 가지로 구성되었다라고 했습니다. ทุกคนคะถ้าหากว่าเราดูใน1เทสาโลนิกาบทที่5ข้อที่23นะคะดูแค่ตัวหนังสือสีแดงจะเห็นได้ว่าเราเนี่ยมีวิญญาณจิตใจและร่างกายค่ะ 영혼 몸 중에 여러분은 어디에 집중적으로 투자하고 살았을까요? ทุกคนคิดว่าเราจะต้องใช้ชีวิตด้วยการจดจ่อไปที่ไหนคะระหว่างร่างกายกับวิญญาณ 자, 눈에 보이는 몸이 있고 눈에 보이지 않는 영혼이 있습니다. เรามีทั้งร่างกายที่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า และมีวิญญาณที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าค่ะ 예, 여러분 육신의 욕구는 먹는 것, 식욕, 물질욕, 성욕 아주 기본적인 욕구들이 있어요. ทุกคนคะคือคนเราเนี่ยมนุษย์เรามีความต้องการทางร่างกายเป็นเรื่องปกติค่ะ อย่างเช่น ความหิว ความโลภความต้องการทางเพศค่ะ 그런데 사람이 여기에 집중하고 살면 짐승과 똑같은 거예요. แต่ถ้าหากว่ามนุษย์เรานะคะดำรงชีวิตด้วยความต้องการเหล่านี้นะคะ มันก็เหมือนกับการใช้ชีวิตเหมือนสัตว์เดรัจฉานนั่นเองค่ะ 그런데 조금 공부를 많이 한 사람은 이 혼의 욕구에다가 투자합니다. แต่ถ้าหากว่าคนที่เรียนมาเยอะสักหน่อยนะคะ ก็จะเห็นว่ามีสิ่งที่สำคัญมากกว่านี้ค่ะ 예, คือจิตใจ 지식도 많이 쌓고요. คือมีความรู้ค่ะ สะสมความรู้เยอะ 예술도 많이 배우고요. เรียนรู้เกี่ยวกับพระเยซูค่ะ 예, 운동선수처럼 의지를 가지고 합니다. ก็คือเหมือนกับนักกีฬานะคะที่กำลังฝึกฝนอย่างหนักค่ะ 예, 그런데 가장 중요한 것은 바로 이 영입니다. แต่ว่าสิ่งที่สำคัญมากที่สุดนะคะก็คือวิญญาณค่ะ 예. 자, 우리 집 강아지는 지식도 있고 감정도 있고 의지도 있어요. ทุกคนคะน้องหมาที่บ้านของเรานะคะ สัตว์เลี้ยงที่บ้านของเราเนี่ยมีความรู้มีอารมณ์ค่ะ มีความตั้งใจค่ะ 예, 그런데 영이 없습니다. แต่ว่าเด็กๆน้องๆเหล่านั้นนะคะ น้องหมาเนี่ยไม่มีวิญญาณค่ะ 여러분 속에 영이 있다는 증거가 바로 여기 종교심과 양심이에요. หลักฐานที่ว่ามนุษย์ทุกคนมีวิญญาณอยู่ด้านในนะคะ ก็คือจิตศาสนาหรือจิตที่อยากจะแสวงหาพระเจ้านั่นเองค่ะ 예, 사람은 신을 찾는 마음이 있습니다. มนุษย์เรานะคะมีจิตใจที่อยากจะแสวงหาพระเจ้าค่ะ 예, 그러나 짐승은 기도하는 짐승이 없어요. แต่ว่าไม่มีสัตว์ประเภทไหนนะคะที่อธิษฐานค่ะ 제사 지내는 짐승이 없어요. และไม่มีสัตว์ประเภทไหนนะคะที่บูชารูปเคารพค่ะ 왜 그럴까요? ทำไมถึงเป็นแบบนี้คะ 영이 없기 때문에 그래요. ใช่ค่ะเพราะว่าไม่มีวิญญาณค่ะ 그런데 사람은 영이 있기 때문에요. 옛날부터 지금까지 사람이 사는 곳이면 항상 제사가 있었습니다. ดังนั้นนะคะที่เห็นลักษณะว่ามนุษย์ตั้งแต่สมัยก่อนจนกระทั่งตอนนี้นะคะที่มีลักษณะในการบูชาต่างๆนานานะคะ เป็นเพราะว่ามนุษย์เรามีวิญญาณอยู่ข้างในนั่นเองค่ะ 예, 그리고 양심 있죠. และก็มีจิตสำนึกด้วยใช่ไหมคะ 예, 양심 없는 사람 손 들어보세요. ไหนใครไม่มีจิตสำนึกลองยกมือให้ดูหน่อยค่ะ 왜 쳐다봐요? มองทำไมคะมองกันทำไมคะ 양심을 집에 두고 올 수 없죠. เราไม่สามารถที่จะทิ้งจิตสำนึกตรงนั้นไว้ที่บ้านได้ใช่ไหมคะ 나쁜 짓을 하면 이 양심이 작동을 합니다. ถ้าหากว่าเราเนี่ยทำผิดอะไรบางอย่างนะคะ จิตสำนึกของเราก็จะเตือนเราค่ะ 예, 하나님은 성경에 선과 악을 구별할 수 있는 양심을 넣어 주셨습니다. พระเจ้านะคะได้ทรงประทานสิ่งที่สามารถแยกแยะความดีและความชั่วให้เราด้วยการมอบจิตสำนึกนี่แหละค่ะให้เรา 예, 이상하게 부모님이 양심을 주신 것도 아니고 학교에서 선생님이 주신 것도 아닌데 우리는 다 가지고 있어요. แต่สิ่งที่แปลกคือโรงเรียนไม่ได้ให้จิตสำนึกกับเรา คุณครูไม่ได้สอนจิตสำนึกให้กับเรา แต่ว่าทุกคนมีจิตสำนึกค่ะ 예, 짐승은 양심이 없어요. แต่ว่าสัตว์นะคะไม่มีจิตสำนึกค่ะ 예,
그런 사람은 양심이 있기 때문에 너무 그 양심의 가책을 느끼면 경찰서에 자수도 합니다. ก็คือเพราะว่ามนุษย์เรานะคะมีเพียงมนุษย์เราเท่านั้นที่มีจิตสำนึกเวลาเราทำผิด อาจจะมีบางคนที่เข้าไปมอบตัวหรือว่าไปสารภาพที่สถานีตำรวจด้วยค่ะ 여기 전도서 창세기 2장 7절 여호와 하나님이 흙으로 사람을 지으시고 생기를 그 코에 불어넣으시니 사람이 생명이 된지라. ปฐมกาลบทที่2ข้อที่7นะคะบันทึกไว้ว่าพระยาเวห์พระเจ้าทรงปั้นมนุษย์ด้วยผงคีจากพื้นดินระบายลมปราณเข้าทางจมูกของเขามนุษย์จึงกลายเป็นผู้มีชีวิตอยู่ 자, 여기 흙으로 사람을 지었다라고 돼 있죠? ตรงนี้บอกไว้ใช่ไหมคะว่าพระองค์ทรงปั้นมนุษย์ด้วยผงคีจากพื้นดิน 전도서 3장 19절에는 너는 흙이니 흙으로 돌아갈 것이다. ในปัญญาจารย์นะคะบทที่3ข้อที่19บทที่3ข้อที่19นะคะได้บอกไว้ว่าเพราะเจ้าเป็นผงคีดินและเจ้าจะกลับเป็นผงคีดินดังเดิม 자, 그리고 다 흙으로 말미암았으므로 다 흙으로 돌아간다라고 기록되어 있습니다. และบอกไว้อีกว่าทุกอย่างเป็นมาจากผงคีดินและทุกอย่างกลับไปเป็นผงคีดินอีก 자, 여기 아기가요. 흙으로 이쁜 그릇을 만들었어요. ตรงนี้นะคะมีเด็กน้อยปั้นดินขึ้นมาเป็นถ้วยน่ารักค่ะ 이 아이의 솜씨와 능력을 알 수 있죠. ทุกคนสามารถรู้ถึงฝีมือของเด็กคนนี้ได้เลยใช่ไหมคะ 어떤 할아버지가 흙으로 이쁜 도자기를 만들었습니다. แต่ว่าคุณปู่ท่านนี้นะคะก็ได้สร้างถ้วยลายคำนะคะขึ้นมาจากดินค่ะ 능력이 뛰어나죠? ก็คือความสามารถในก้าวกระโดดเลยใช่ไหมคะ 기술자들은 흙으로 반도체 칩을 만듭니다. ส่วนนักวิทยาศาสตร์นะคะเหล่านี้ก็คือเอาดินเนี่ยมาสร้างเป็นชิปในทางวิทยาศาสตร์ค่ะ 능력이 훨씬 좋죠? ก็คือความสามารถเนี่ยล้ำเหลือมากค่ะ 자, 하나님은 흙으로 무엇을 만들 수 있을까요? แต่ว่าพระเจ้าทรงสร้างดินเป็นอะไรคะ 사람을 만들었어요. สร้างเป็นมนุษย์ค่ะ 그래서 여기 보면요. 인체를 구성하는 광물질을 화학적으로 분석하니까요. 바로 흙과 똑같다라고 발표가 났습니다. ดังนั้นนะคะจึงมีผลการวิเคราะห์ออกมานะคะทางเคมีเนี่ยพบว่าแร่ธาตุที่ประกอบอยู่ในร่างกายของมนุษย์กับแร่ธาตุที่เป็นองค์ประกอบของดินนะคะเป็นแร่ธาตุเดียวกันค่ะ 예. 그래서 여기 흙의 구성 성분과 사람의 구성 성분을 보면 똑같다는 것을 알 수 있어요. ตรงนี้นะคะถ้าเราดูที่ส่วนประกอบแร่ธาตุของดิน และส่วนประกอบแร่ธาตุของร่างกายมนุษย์นะคะจะเห็นได้ว่ามันตรงกันค่ะ 하나님 말씀처럼 흙으로 몸을 만들고 영을 집어넣어 주신 것이 맞구나. เป็นไปตามที่พระวจนะของพระเจ้าได้บอกไว้นะคะว่าพระองค์ทรงสร้างมนุษย์ขึ้นมาจากดิน และพระองค์ทรงประทานลมปราณหรือว่าจิตวิญญาณเนี่ยเข้ามาให้แก่เราเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วค่ะ 자, 무엇이 진짜 나일까요? ทุกคนคะแล้วตัวตนที่แท้จริงของเราคือใครคะ 뼈가 나일까, 근육이 나일까, 장기가 나일까요? ทุกคนคิดว่าเราคือกระดูกหรือว่าเราคือเนื้อหนัง หรือว่าเราคือเครื่องในคะ 이건 내가 아니에요, 그죠? แต่นี่ไม่ใช่เราใช่ไหมคะ 여러분 사고로 내가 팔을 하나 잃었어요. ทุกคนคะถ้าหากว่าเราประสบอุบัติเหตุเนี่ยแล้วแขนเราหายไปแขนเราขาด 내가 없어졌어요? แล้วแสดงว่าเราเนี่ยไม่มีอยู่แล้วหรือว่าหายไปแล้วหรือเปล่าคะ 이건 내 팔이 없어졌죠, 그죠? มันคือการที่แขนเราหายไปหรือขาดออกไปใช่ไหมคะ 그럼 나는 무엇일까요? แล้วถ้าอย่างนั้นเราเนี่ยคืออะไร 자, 우리가 배운 대로 바로 나는 내 속에 있는 하나님을 닮은 영혼이 바로 나입니다. ก็อย่างที่เราได้เรียนรู้กันไปนะคะว่าจริงๆแล้วเราก็คือวิญญาณที่อยู่ข้างในนั่นเองซึ่งเป็นตัวตนที่แท้จริงของเราค่ะ 그래서 하나님이 나를 영혼을 집어넣어 주셨구나. 꼭 기억해야 됩니다. ดังนั้นนะคะจึงอยากให้ทุกท่านเนี่ยจำไว้ว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่ประทานวิญญาณนั้นให้แก่เรา 자, 전도서 12장 7절 같이 읽겠습니다. เราจะอ่านปัญญาจารย์นะคะบทที่12ข้อที่7พร้อมกันค่ะ และผงคีกลับสู่พื้นดินตามเดิม และจิตวิญญาณกลับไปสู่พระเจ้า ผู้ประทานให้มานั้น 자, 여기 흙은 바로 우리의 몸을 말하는 겁니다.
ทุกคนคะคำว่าผงคีดินตรงนี้นะคะหมายถึงร่างกายของเราค่ะ 예, 몸은 죽으면 땅으로 돌아가죠. ถ้าร่างกายของเราตายไปหรือว่าเสียชีวิตไปเราก็คือจะกลับไปเป็นดินใช่ไหมคะ 예, 신은 바로 우리 속의 영혼을 말합니다. ก็คือจิตวิญญาณตรงนี้ก็หมายถึงวิญญาณของเราที่อยู่ด้านในนี่เองค่ะ 영혼은 어디로 간대요? บอกไว้ว่าจิตวิญญาณจะไปที่ไหนคะ 예, 하나님께로 돌아간대요. ก็คือกลับไปสู่พระเจ้านั่นเองค่ะ 우리를 만들 때 영혼을 넣어주셨는데 우리가 죽으면 다시 하나님께로 돌아가는 거예요. ก็คือในตอนที่พระองค์ทรงสร้างเรานะคะพระองค์ได้ประทานจิตวิญญาณให้แก่เรา แต่ว่าตอนที่เราตายไปแล้วหรือว่าเสียชีวิตไปแล้วนะคะ เราก็จะกลับไปหาพระองค์ผู้ทรงสร้างเราขึ้นมานั่นเองค่ะ 자, 여기 전도서 3장 21절만 읽겠습니다. 인생의 혼은 위로 올라가고 짐승의 혼은 아래 곧 땅으로 내려가는 줄을 누가 알랴? ปัญญาจารย์บทที่3นะคะจะอ่านเพียงแค่ข้อ 21 เท่านั้นค่ะ ใครจะรู้ได้ว่าวิญญาณของมนุษย์ไปสู่เบื้องบน และวิญญาณของสัตว์ลงไปสู่แผ่นดินโลก 예, 짐승은 죽으면 예, 땅으로 가고 없어집니다. ทุกคนคะถ้าสัตว์ตายไปนะคะก็จะจบสิ้นเพียงเท่านี้ค่ะ 그러나 인생의 혼, 바로 우리의 영은 위로 올라가서 하나님을 만나야 됩니다. แต่ว่าจิตวิญญาณของเรานะคะเมื่อตายไปแล้วเนี่ยเราจะต้องออกไปเพื่อที่จะพบกับพระเจ้าค่ะ 자, 우리 중요한 거 두 가지 배웠습니다. ตอนนี้นะคะเราได้เรียนสิ่งที่สำคัญไปแล้ว2อย่างค่ะ 나는 어디서부터 출발했을까? เรามาจากที่ไหน 그리고 사람은 무엇인가? และมนุษย์เป็นอะไร 예. 자, 그리고 더 중요한 거 나는 그러면 죽으면 어디로 갈까입니다. และสิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นคือ ถ้าหากว่าเราตายไปแล้วเราจะไปที่ไหนค่ะ 자, 욥기 19장 26절 말씀에 나의 이 가죽 이것이 썩은 후에 내가 육체 밖에서 하나님을 보리라. โยบบทที่19ข้อที่26นะคะบันทึกไว้ว่า และหลังจากผิวหนังของข้าถูกทำลายไปอย่างนี้ นอกร่างกายของข้าจะเห็นพระเจ้า 자, 이 가죽은 바로 우리의 몸을 말하는 겁니다. ทุกคนคะคำว่าผิวหนังตรงนี้นะคะ มีความหมายถึงร่างกายของเราค่ะ 자, 몸은 썩지만 내가 영혼은 육체 밖으로 나가서 하나님 만납니다. ถึงแม้ว่าร่างกายของเรานะคะจะเน่าสลายหายไปนะคะ แต่ว่าจิตวิญญาณของเราจะไปพบกับพระเจ้าค่ะ 자, 사람이 죽으면 이렇게 영혼이 빠져나가서 자기 죽은 육체를 바라보게 됩니다. ถ้ามนุษย์เราตายไปนะคะ จิตวิญญาณของเราจะออกจากร่างกายแบบนี้ค่ะ และก็จะมองเห็นร่างของตัวเองค่ะ 이것을 사후 체험이라고 하는데 미국에서만 연간 600만 명이 경험합니다. ตรงนี้นะคะเป็นประสบการณ์หลังความตายนะคะมีแค่ที่ประเทศอเมริกาเท่านั้นนะคะที่มีคนประสบกับเหตุการณ์เหล่านี้นะคะมีเพียงแค่600คนเท่านั้นค่ะ 그런데 이 빠져나갔던 영혼이 다시 육체 속으로 들어가서 깨어나는 사람들이 많이 있다는 거죠. ก็คือเป็นหลักฐานที่บอกไว้ว่ามีคนเนี่ยที่เคยตายไปแล้วแล้วก็ฟื้นคืนกลับมาค่ะ 자, 여기 미국의 심장병 의사인 모리스 롤링스 박사가 있습니다. ตรงนี้นะคะมีคุณหมอนะคะที่เป็นคุณหมอผู้เชี่ยวชาญด้านโรคหัวใจนะคะชื่อว่าเมลลิสลอลลิงค่ะ 이 사람은 실제로 죽었다가 살아난 사람 120명을 인터뷰해서 책을 만들었어요. ท่านนี้นะคะได้ทำการสัมภาษณ์นะคะผู้ที่ประสบกับสัมผัสความตายนะคะชีวิตหลังความตายเนี่ยถึง120คนค่ะ 그 얘기를 책으로 냈는데 베스트셀러가 되었습니다. และหลังจากที่สัมภาษณ์เสร็จนะคะก็เอามาทำเป็นหนังสือนะคะและหนังสือเล่มนี้นะคะก็กลายเป็นหนังสือที่ยอดนิยมหรือว่าขายดีนั่นเองค่ะ 그 책에서 가장 중요한 내용은 바로 의사가 경험한 거는 사람에게 영혼이 있구나입니다. ก็คือเนื้อหาที่สำคัญในหนังสือเหล่านี้นะคะก็คือมีการสัมผัสหรือว่ามีความรู้เกี่ยวกับเรื่องจิตวิญญาณนั่นเองค่ะ 120명 모두가 영혼이 빠져나가서 자기 죽은 육체를 바라본 겁니다. ทั้ง120คนนะคะได้บอกว่าก็คือได้สัมผัสประสบการณ์หลังความตายมองเห็นร่างกายของตัวเองค่ะ 자, 이 영상 하나 보겠습니다. เดี๋ยวเราจะมาดูวิดีโอกันนะคะ 주
원래 영혼은 눈에 안 보입니다. จริงๆนะคะคือวิญญาณเนี่ยไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าค่ะ 예, 영혼이 있다는 것을 알려주기 위해서 이렇게 광고를 만든 거예요. ก็คือเป็นวิดีโอที่จะทำให้เรานึกเห็นภาพนะคะว่าจิตวิญญาณเป็นยังไงก็เลยทำวิดีโอนี้ขึ้นมาค่ะ 예. 자, 여기 죽음 뒤에 또 다른 세계가 있다라고 사람들이 말합니다. ตรงนี้นะคะมีคนที่บอกไว้ว่าถ้าหากว่าตายไปแล้วเนี่ยจะมีอีกโลกหนึ่งอยู่ค่ะ 예. 그리고 내사 후에도 정신 활동은 완전히 기억한다라고 주장합니다. และบอกไว้ว่าสามารถจำกิจกรรมทางจิตได้อย่างเต็มที่แม้ว่าสมองจะตายไปแล้วก็ตาม 자, 여기 죽음을 건너가면 신과 빛의 세계였다라고 말합니다. และตรงนี้นะคะบอกไว้ว่าเบื้องหลังอุโมงค์ความตายเนี่ยมีพระเจ้าและความลับซ่อนอยู่ค่ะ 예, 죽으면 끝이 아니라는 거예요. แสดงว่าความตายมันยังไม่จบค่ะ มันไม่ใช่จุดจบค่ะ 예. 자, 여기 셈파니아라는 응급의학과 교수가 있습니다. ตรงนี้นะคะมีคุณหมอที่มีชื่อว่าเซมพาเนียนะคะเป็นผู้ที่มีความสามารถเกี่ยวกับสมองค่ะ 자, 이 사람은 사람이 죽어서 뇌가 작동하지 않으면 의식도 존재하지 않는다라고 당연한 말을 했습니다. คนนี้บอกไว้ว่าแน่นอนว่าถ้าสมองเราไม่ทำงานแล้วนะคะหรือว่าสมองตายไปแล้วเนี่ยมันก็จะไม่มีสติสัมมาปัญชัญญะอีกเลยค่ะ 예. 자, 그래서 하나의 실험을 했어요. ก็เลยได้ทำการทดสอบค่ะ 자, 여기 죽은 사람이 볼 수 없도록 의식이 없는 사람이 볼 수 없도록 이 위에 신문이나 사진 이런 것들을 올려놓았습니다. ตรงนี้นะคะมีการนำหนังสือพิมพ์หรือว่ารูปภาพนะคะไปไว้ด้านบนเพื่อที่จะไม่ให้คนที่ไม่มีสติคนนี้นะคะมองเห็นค่ะ 그런데 이 사람이 의식이 다시 돌아왔을 때 내가 신문과 사진을 봤다라고 말합니다. แต่ว่าคนที่ไม่มีสติคนนี้นะคะพอเขาได้ฟื้นคืนสติขึ้นมาเขาบอกว่าเขาเนี่ยเห็นหนังสือพิมพ์ทั้งหมดและอ่านทั้งหมดแล้วค่ะ 이 사람은 분명히 지금 의식을 잃어서 누워 있잖아요. ทุกคนคะแต่ว่าคนนี้ค่ะตอนนั้นเขาไม่มีสติแล้วเขาก็นอนอยู่บนเตียงค่ะ 높이 있는 사진을 어떻게 봤을까요? แล้วทุกคนคิดว่าเขาจะสามารถมองเห็นหนังสือพิมพ์หรือว่ารูปภาพที่อยู่ด้านบนนั้นได้ยังไงคะ 예, 영혼이 빠져나가서 본 거겠죠. ก็คือต้องเป็นการที่จิตวิญญาณเนี่ยออกจากร่างไปแล้วมองเห็นใช่ไหมคะ 실제로 영혼이 빠져나가서 자신이 수술한 장면, 의사가 어떤 도구를 썼는지 그런 것들을 다 얘기한 증거도 많이 있습니다. ก็คือมีหลักฐานหลายอย่างนะคะเกี่ยวกับการที่จิตวิญญาณของตัวเองเนี่ยได้ออกจากร่างไป แล้วก็เห็นหมดเลยว่าคุณหมอทำอะไรกับร่างกายของตัวเองบ้างค่ะ 예, 여러분 영혼은 모든 것을 보고 느끼고 듣고 있습니다. ทุกคนคะวิญญาณนะคะกำลังมองกำลังฟังและกำลังได้ยินเรื่องราวทุกอย่างอยู่ค่ะ 자, 이제 우리는 죽음을 다르게 생각해야 합니다라고 말합니다. เขาก็ได้พูดอีกค่ะว่าตอนนี้เราต้องคิดถึงความตายให้แตกต่างออกไปจากเมื่อก่อนค่ะ 사람이 하나님이 만들었고 그리고 사람 속에 영혼이 있고 죽으면 하나님 만나야 되는구나. ค่ะก็ทำให้เรารู้ว่าอ๋อพระเจ้าเนี่ยเป็นผู้ที่สร้างเราขึ้นมา และพระองค์ทรงประทานจิตวิญญาณให้กับเรา และหลังจากที่เราเสียชีวิตไปแล้ว เราก็จะต้องกลับไปพบกับพระองค์นั่นเองค่ะ 자, 여기 영혼과 온 지구를 무게를 비교했을 때 무엇이 더 귀중할까요? ทุกคนคะถ้าหากว่าเราลองเปรียบเทียบระหว่างวิญญาณกับสิ่งที่มีอยู่บนโลกใบนี้อะค่ะ ลองเปรียบเทียบดูอะไรสำคัญกว่ากันคะ 예. 영혼이 훨씬 더 무겁습니다. วิญญาณนะคะมีค่ามากกว่าและสำคัญมากกว่าค่ะ 예. 이 세상 모든 것을 준다고 해도 여러분 영혼이 가장 소중한 거예요. ถึงแม้ว่าเราจะได้ครอบครองทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้แล้วนะคะ แต่สิ่งที่สำคัญและมีค่ามากยิ่งกว่านั่นก็คือวิญญาณของเราค่ะ 하나님이 주신 영혼은 가치가 가장 큽니다. วิญญาณที่พระเจ้าทรงประทานให้แก่เรานะคะ เป็นสิ่งที่ล้ำค่ามากๆค่ะ 자, 그러면 내가 왜 태어났을까? 맨 처음에 배웠던 말씀, 성경을 통해서 영생을 얻기 위해서 태어난 겁니다. ค่ะ และถ้าเราถามนะคะว่าเราเกิดมาทำไมนะคะ เราก็ได้เรียนรู้กันไปในตอนแรกแล้วว่า เราเกิดมาเพื่อจะได้รับชีวิตนิรันดร์ค่ะ 예, 바로 성경 말씀을 통해서 이 영혼이 다시 태어나는 것, 거듭나는 것을 영생 얻었다라고 말하는 겁니다. ก็คือพระคัมภีร์นะคะได้ตรัดเกี่ยวกับการที่เราจะได้รับชีวิตนิรันดร์นี่แหละค่ะ ผ่านทางพระคัมภีร์นะคะ 예. 자, 히브리서
11장 6절 말씀을 같이 읽어보겠습니다. เราจะอ่านฮิบรูบทที่ 11 ข้อที่ 6 พร้อมกันนะคะ แต่ถ้าไม่มีความเชื่อแล้วจะไม่เป็นที่พอพระทัยเลย เพราะว่าผู้ที่จะมาเฝ้าพระเจ้านั้น ต้องเชื่อว่าพระองค์ทรงดำรงพระชนอยู่ และพระองค์ทรงเป็นผู้ประทานบำเหน็จแก่คนเหล่านั้น ที่แสวงหาพระองค์ 자, 여기 빨간색 말씀에 반드시 그가 계시다라는 것을 알아야 됩니다. ตรงนี้นะคะบอกไว้ว่าต้องตัวสีแดงนะคะบอกไว้ว่าต้องเชื่อว่าพระองค์ทรงดำรงพระชนอยู่ 네, 저를 따라합니다. พูดตามอาจารย์นะคะ 네, 살아계신 하나님, พระเจ้าผู้ทรงพระชน 살아계신 하나님. พระเจ้าผู้ทรงพระชน 자, 그런데 하나님이 살아계시는데 왜 사람들이 안 믿을까요? ทุกคนคะพระเจ้าเนี่ยมีพระชนอยู่และพระองค์มีอยู่จริง แต่ทำไมมนุษย์เราถึงไม่เชื่อคะ 눈으로 볼 수 없고 피부로 느낄 수 없기 때문에 많은 사람들이 하나님 없다라고 말합니다. หลายคนนะคะบอกว่าพระเจ้าไม่มีอยู่จริง เพราะว่าไม่สามารถจะมองเห็นพระเจ้าได้ด้วยตาเปล่า และไม่สามารถจะเห็นเนื้อหนังของพระองค์ได้ 자, 여기 보면 없으면 안 보이는 게 맞아요. ทุกคนคะตรงนี้นะคะบอกไว้ว่าถ้าไม่มีก็ไม่เห็นเป็นสิ่งที่ถูกต้องค่ะ 그런데 안 보이면 없는 걸까요? แต่ถ้าไม่เห็นแล้วแปลว่าไม่มีหรือเปล่าคะ 여러분 공기는 눈에 안 보이지만 있어요. ทุกคนคะอากาศนะคะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าแต่มันมีอยู่จริงค่ะ 향기도 사랑도 전기도 눈에 안 보이지만 있어요. กลิ่นก็เหมือนกันนะคะ ความรักก็เหมือนกัน มองไม่เห็นแต่ว่ามีอยู่จริงค่ะ 자, 과학자들은 눈에 보이는 것은 22%고 눈에 보이지 않는 것은 78%로 훨씬 더 중요한 것이 많다라고 합니다. นักวิทยาศาสตร์นะคะได้วิจัยออกมานะคะ วิเคราะห์ออกมาว่ามีสิ่งที่มองไม่เห็นอยู่ถึง 22% นะคะ แต่ว่าสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะมีอยู่ถึง 78% ค่ะ ก็คือเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากกว่าค่ะ 예. 자, 하나님 역시 눈에 보이지 않습니다. และเราแน่นอนค่ะ เรามองไม่เห็นพระเจ้าค่ะ 자, 하나님은 눈에 보이는 것과 보이지 않는 것으로 나눴어요. ก็คือพระเจ้านะคะได้แบ่งแยกออกไปกับในสิ่งที่เราสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า กับสิ่งที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าค่ะ 자, 여기 코끼리 등 뒤에 개미 3마리가 있습니다. ตรงนี้นะคะบนหลังช้างเนี่ยมีมดอยู่3ตัวค่ะ 예, A 개미가 말합니다. มด A นะคะพูดว่า 예, 코끼리라는 것은 세상에 없어. 코끼리는 세상에 없어. ช้างน่ะไม่มีโลก 난 한 번도 본 적이 없어. ขออภัยค่ะโลกเนี่ยไม่มีช้าง ฉันไม่เคยเห็นช้างเลยสักตัว 난 코끼리를 한 번도 본 적이 없어. ฉันไม่เคยเห็นช้างเลย 어리석죠. โง่ใช่ไหมคะ 자기가 코끼리 등에 있으면서도 너무 작기 때문에 큰 코끼리를 볼 수 없습니다. เพราะว่าตัวของมดเองนะคะตัวเองเนี่ยอยู่บนหลังช้างที่ตัวใหญ่มากๆนะคะ ก็เลยคิดว่าไม่มีช้างอยู่ค่ะทำให้มองไม่เห็นช้างนั่นเอง 마찬가지로 사람은 너무나 작은데 이 우주 만물을 만드신 하나님은 너무 크기 때문에 안 보이는 거죠. เช่นเดียวกันค่ะมนุษย์เราเนี่ยก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่เล็กมากๆในสายพระเนตรของพระเจ้าค่ะ ก็เลยคิดว่าพระเจ้าเนี่ยไม่ได้มีอยู่จริงค่ะ 자, 여기 엑스레이를 찍으면 우리 안에 몸 안을 볼 수 있어요. ตรงนี้นะคะถ้าหากว่าเราไปถ่ายภาพเอ็กซเรย์นะคะเราจะเห็นภายในร่างกายของตัวเราค่ะ 자, 성경을 통해서 눈에 보이지 않는 것들을 볼 수 있습니다. แต่ถ้าหากว่าเรามองผ่านทางพระคัมภีร์นะคะมันจะทำให้เราเห็นในสิ่งที่ตาของเราเนี่ยมองไม่เห็น 예, 영혼도 볼 수 있고요. สามารถมองเห็นวิญญาณได้ค่ะ 하나님도 볼 수 있습니다. สามารถมองเห็นพระเจ้าได้ค่ะ 자, 여기 하나님을 알 수 있는 방법 성경입니다. ตรงนี้นะคะวิธีที่จะรู้จักกับพระเจ้าได้นะคะ มีชื่อว่าพระคัมภีร์ค่ะ 자, 성경 속에 그러면 하나님이 우주와 지구를 어떻게 만들었는지를 증거를 한번 배워보겠습니다. งั้นเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันว่าพระเจ้าเนี่ยได้ทรงสร้างจักรวาลและโลกขึ้นมาได้อย่างไรค่ะ 자, 여기 이사야 40장 26절 자, 빨간색 말씀만 같이 읽어보겠습니다. ตรงนี้นะคะในอิสยาห์บทที่ 40 ข้อที่ 26 เราจะอ่านเฉพาะตัวหนังสือสีแดงพร้อมกันค่ะ จงเงยตาของพวกท่านขึ้นแล้วมองดูว่าใครสร้างสิ่งเหล่านี้ 자, 눈을 높이 들어서
모든 것을 누가 만들었는지 생각해 보라는 거예요. คือพระองค์นะคะได้ตรัดกับเราว่าจงเงยตาหรือว่าเงยหน้าของพวกเราเนี่ยขึ้น แล้วมองดูว่าใครคือผู้ที่สร้างสิ่งเหล่านี้ค่ะ 자, 이 수많은 하늘의 별들은 누가 만들었을까? ทุกคนคะดาวเป็นล้านดวงบนท้องฟ้าเนี่ยใครเป็นผู้ที่สร้างขึ้นมาคะ 자, 이 세상에 꽃의 종류가 너무나 많은데 누가 만들었을까? ในโลกใบนี้ค่ะมีดอกไม้มากมายหลายชนิดนะคะ ใครคือผู้ที่สร้างดอกไม้เหล่านี้ขึ้นมาคะ 과일도 너무나 다양하고 많이 있는데 이거 누가 만들었을까요? ผลไม้ก็เช่นเดียวกันค่ะมีผลไม้มากมายหลายชนิดนะคะ ใครคือผู้ที่สร้างผลไม้เหล่านี้ขึ้นมา 바닷속에 물고기는 종류가 너무나 많은데 누가 다 만들었을까요? ปลาในน้ำก็เช่นเดียวกันค่ะมีหลากมากมายหลายชนิดนะคะ ใครคือผู้ที่สร้างปลาเหล่านี้ขึ้นมากันแน่ 벌레도 종류가 너무나 많은데 แมลงก็เช่นเดียวกันค่ะมีเยอะมากๆค่ะ 귀여운 강아지는 누가 만들었을까요? แล้วน้องหมาที่น่ารักแบบนี้ใครเป็นคนสร้างขึ้นมาคะ 고양이는 누가 만들었을까요? แมวล่ะคะ 자, 여기 영상 하나 보겠습니다. เดี๋ยวเราจะดูวิดีโอหนึ่งวิดีโอนะคะ 이게 저절로 되었다라고 믿는 사람이 훨씬 더 믿음이 좋은 사람 같아요. คนที่เชื่อว่าสิ่งเหล่านี้นะคะเกิดขึ้นมาได้ด้วยตัวของมันเองเนี่ยเป็นคนที่น่าทึ่งมากๆค่ะ 자, 하나님이 우주 만물을 창조하셨습니다. พระเจ้านะคะเป็นผู้ที่สร้างจักรวาลโลกทั้งปวงขึ้นมาค่ะ 자, 여기 보시면 창조했다는 것은 누군가 규칙적으로 계획을 가지고 만든 거예요. คำว่าทรงสร้างหรือว่าทรงเนรมิตขึ้นมานี้นะคะมีความหมายว่ามันมีกฎและกติกาของมันค่ะมีแผนการในการสร้างนั่นเอง 그런데 사람을 진화했다라고 말하는 사람은 질서가 없고요. 또 저절로라는 단어를 사용합니다. แต่ว่ามนุษย์เรานะคะมีการใช้คำว่าวิวัฒนาการซึ่งเป็นคำที่มันไม่มีระเบียบแบบแผนนะคะมันเหมือนกับว่าเกิดขึ้นมาด้วยตัวมันเองค่ะ 여러분, 우리가 살고 있는 이 지구는 규칙적이죠. ทุกคนคะทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ค่ะมันมีกฎและกติกาของมันใช่ไหมคะ 질서가 있어요. และมีแผนการค่ะ 그걸 알기 때문에 저절로라고 말하면 안 되는 거예요. คือเพราะว่าถ้าเรารู้อย่างนั้นแล้วค่ะมันจะไม่มีทางที่ของเหล่านั้นนะคะสิ่งเหล่านั้นในโลกใบนี้มันจะเกิดขึ้นมาได้ด้วยตัวมันเองค่ะ 자, 여기 태양계가 있습니다. ตรงนี้นะคะมีพระอาทิตย์อยู่ค่ะ 지구가 세 번째 행성입니다. โลกของเรานะคะอยู่ในลำดับที่3ค่ะห่างจากดวงอาทิตย์ค่ะ 자, 이것을 하나님이 의미 없게 만든 것이 아니라 다 이유가 있겠죠. ดวงดาวเหล่านี้นะคะที่เหลือเนี่ยไม่ใช่ว่าพระองค์ทรงสร้างมาให้มันไม่มีความหมายนะคะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมีเป้าหมายหรือว่ามีความหมายในการที่จะสร้างขึ้นมาอยู่แล้วค่ะ 자, 여기 태양과 지구와 달이 있습니다. ตรงนี้นะคะมีพระอาทิตย์มีโลกมีดวงจันทร์ค่ะ 자, 그런데요. 이 지구는 이 그린존이라는 생명선에서만 항상 돌고 있습니다. แต่ว่าโลกนะคะกำลังหมุนรอบตัวเองอยู่ในกรีนโซนนะคะเป็นโซนที่เป็นพื้นที่ที่สามารถใช้ชีวิตอยู่ได้ค่ะดำรงชีพได้ค่ะ 그리고 태양과의 거리가 1억 5천만 킬로미터가 딱 떨어져 있어야지만 물이 존재하고 생명이 존재할 수 있습니다. และมีการกำหนดระยะความห่างจากโลกไปถึงดวงอาทิตย์ไว้อย่างชัดเจนนะคะถึง150 ล้านนะคะอย่างชัดเจนค่ะเพื่อที่จะสามารถทำให้พืชหรือว่าสัตว์ดำรงชีวิตอยู่ได้ค่ะ 또 지구는요 스스로 돌고 있는데 1674km 속도로 돌고 있어요. และโลกนะคะมันหมุนรอบตัวของมันเองอยู่และหมุนเป็นระยะทาง 1,674 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ 그리고 ขออภัยค่ะ 태양을 한 바퀴 도는데 공전하는데 10만 8천 킬로 속도로 돕니다. ค่ะและมีการหมุนรอบดวงอาทิตย์นะคะเป็นระยะทาง 1,800,000 กิโลเมตรค่ะ 수천 년 동안 한 번도 틀린 적이 없어요.
หลายพันปีที่ผ่านมานะคะไม่มีการผิดพลาดหรือว่าเคลื่อนไปไหนเลยค่ะ 여러분 이거 질서가 있어요, 없어요? ทุกคนคิดว่ามีระเบียบหรือไม่มีระเบียบคะ 질서가 있잖아요. มีระเบียบค่ะ 이건 저절로 된 것이 아닙니다. สิ่งนี้นะคะไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นมาด้วยตัวมันเองค่ะ 너희는 눈을 높이 들어서 하나님을 만나라는 겁니다. จงเงยตาของพวกท่านดูพระเจ้าเป็นผู้ที่ทรงสร้างสิ่งเหล่านี้ 자, 시편 19편 5절 해는 그 방에서 나오는 신랑과 같고 그 길을 달리기 기뻐하는 장사 같다라고 했습니다. ในสดุดีบทที่ 19 ข้อที่ 5 นะคะบันทึกไว้ว่า ซึ่งออกมาจากเจ้าบ่าวออกมาจากห้องโถงของเขา และวิ่งไปตามวิถีด้วยความปิติยินดีอย่างชายชะกัน 하늘의 태양, 그 해가 자기 길을 따라서 달린다라고 기록되어 있습니다. บันทึกไว้นะคะว่าพระอาทิตย์นะคะคือหมุนรอบตัวด้วยวิถีของมันเองค่ะตามวิถีนั่นเอง 옛날에는요 태양은 멈춰 있고 나머지 행성들만 태양 주위를 돈다라고 생각했습니다. ในสมัยก่อนนะคะมีการคิดว่าพระอาทิตย์เนี่ยอยู่กับที่ของมันเฉยๆนะคะแต่ว่าดาวเคราะห์ดวงอื่นเนี่ยเป็นสิ่งที่หมุนรอบพระอาทิตย์ค่ะ 그런데 성경에는 하나님께서 해도 그 길을 따라서 달린다라고 표현했습니다. แต่ว่าพระเจ้าได้ตรัสไว้ในพระคัมภีร์นะคะว่าเจ้าบ่าวหรือพระอาทิตย์เนี่ยค่ะมีการเคลื่อนที่และวิ่งไปตามวิถีของมันค่ะ 그런데 우리 시대에 해가 달리고 있다는 것을 밝혀냈잖아요. ดังนั้นนะคะเราก็ได้ค้นพบแล้วในยุคของเราในเทคโนโลยีที่ค้นพบขึ้นมาค่ะ 태양이 멈춰 있는 게 아닙니다. ไม่ใช่ว่าดวงอาทิตย์มันหยุดอยู่กับที่นะคะ 지구 찾아보세요. ลองหาโลกดูค่ะ 잘 안 보이죠? มองไม่เห็นใช่ไหมคะ 여러분 어지러워요? ทุกคนเวียนหัวไหมคะ 이렇게 빨리 도는데 우리는 멀미를 안 해요. หมุนไวขนาดนี้นะคะ แต่ว่าเราไม่มีความเวียนหัวเลยแม้แต่นิดเดียวค่ะ 히브리서 3장 4절 말씀에 집마다 지은 이가 있으니 만물을 지으신 이는 하나님이시라. ฮิบรูบทที่ 3 ข้อที่ 4 นะคะ กล่าวไว้ว่า เพราะว่าบ้านทุกหลังต้องมีคนสร้างแต่ผู้ที่สร้างสิ่งทั้งปวงคือพระเจ้าค่ะ 이 지구에 사람이 살려면 약 20만 가지 정도가 조건이 갖춰져야 사람이 살 수가 있대요. คือเพื่อที่จะให้มนุษย์นะคะสามารถอาศัยอยู่ในโลกใบนี้ได้เนี่ยจะต้องมีสิ่งที่มากกว่า 20,000 อย่างเลยทีเดียวที่เป็นองค์ประกอบที่จะสามารถทำให้มนุษย์เนี่ยมีชีวิตอยู่ได้ค่ะ 이건 기적이잖아요. มันเป็นเรื่องที่อัศจรรย์มากๆค่ะ 우리는 하나님이 만든 것에서 살고 있는데 하나님 없다라고 말하면 큰일 나겠죠. ถ้าตอนนี้นะคะเรากำลังใช้ชีวิตอยู่ในโลกที่พระเจ้าทรงสร้างให้กับเราแต่เรากลับไปพูดว่าพระเจ้าไม่มีอยู่จริงมันคงจะเกิดเรื่องใหญ่แล้วล่ะค่ะ 부모님이 여러분을 낳아주셨는데 부모님 없다라고 하는 거랑 똑같은 거예요. ทุกคนคะเหมือนกับการที่ว่าพ่อแม่เนี่ยคลอดเราออกมาแต่เราบอกว่าเราไม่มีพ่อแม่สถานการณ์เดียวกันค่ะ 자, 여기 서울에 가면 롯데타워가 있어요. ตรงนี้นะคะที่เกาหลีใต้นะคะมีอาคารลอตเต้ทาวน์อยู่ค่ะ 예, 엄청 이쁘죠. สวยมากเลยใช่ไหมคะ 엄청 높아서 목이 아파요. คือถ้าเงยขึ้นไปสูงๆนะคะปวดคอเลยค่ะ 자, 그런데 이거 누가 만들었을까요? 저절로 됐을까요? และถ้าอย่างนั้นนะคะคำถามคือตึกนี้เกิดขึ้นมาด้วยตัวมันเองหรือว่ามีคนสร้างขึ้นมาคะ 당연히 만들었겠죠. แน่นอนค่ะว่าต้องมีคนสร้างขึ้นมาค่ะ 그런데 이 롯데타워보다 훨씬 더 복잡한 지구는 누가 만들었을까요? แต่ว่าสิ่งที่สับสนและวุ่นวายนะคะมากยิ่งกว่าตึกลอตเต้ทาวน์แห่งนี้นะคะก็คือโลกเนี่ยใครเป็นคนที่สร้างโลกขึ้นมาคะ 예, 우리는 하나님을 생각할 수밖에 없습니다. ก็คือนึกถึงใครไม่ได้เลยนอกจากพระเจ้าค่ะ 예, 롯데타워 보여줄게요. เดี๋ยวจะเอาลอตเต้ทาวน์ให้ดูนะคะ 자,
쭉 이뻐요? พลุสวยไหมคะ 전 이쁜지 잘 모르겠어요. ไม่รู้เลยค่ะว่าสวยหรือเปล่า 자, 여기 하늘에서 내리는 눈이 있습니다. ตรงนี้นะคะมีหิมะที่ตกลงมาจากท้องฟ้าค่ะ 예, 그런데요, 이 눈을 현미경으로 관찰하면 똑같은 얼굴이 하나도 없대요. คือหิมะเหล่านี้นะคะมีการค้นพบว่าไม่มีหิมะก้อนไหนเลยที่มันมีลักษณะเหมือนกัน 예, 우리 사람도 약 80억 명의 인구가 있는데 다 생긴 게 다르잖아요. เราเองก็เช่นเดียวกันค่ะมนุษย์หลายหมื่นล้านคนเนี่ย80,000 ล้านคนเนี่ยคือไม่มีใครหน้าตาเหมือนกันเลยไปซะทั้งหมดค่ะ 예, 자, 눈을 찍으면 이렇게 육각형의 모양입니다. ก็คือถ้าลองถ่ายใกล้ๆของหิมะนะคะก็จะเห็นเป็นลักษณะ6แฉก6เหลี่ยมของหิมะค่ะ 그런데 사람처럼요, 비슷하게 생겼는데 다 모양이 달라요. แต่มนุษย์เรานะคะคิดว่าหิมะเนี่ยมันมีลักษณะเดียวกันแต่จริงๆแล้วมันไม่มีลักษณะเดียวกันนะคะ 예. 자, 하나님의 창조의 신비입니다. พระเจ้านะคะผู้ทรงสร้างเนี่ยมีฝีมือค่ะฝีพระหัตถ์ของพระองค์ยอดเยี่ยมมากค่ะ 자, 이것은 사람이 만든 가짜 꽃이에요. ตรงนี้นะคะเป็นดอกไม้ปลอมที่มนุษย์เราสร้างขึ้นมาค่ะ 그럴듯하지만 향기도 없고 죽지도 않아요. ก็คือสร้างขึ้นมาได้แต่ว่าไม่มีชีวิตและก็ไม่มีกลิ่นค่ะ 예, 그런데 저기 들에 있는 들에 피는 하나님이 만드신 꽃은 향기도 있고 생명이 있습니다. แต่ว่าดอกไม้ในที่นี้นะคะก็คือดอกไม้จริงๆ ที่พระเจ้าทรงสร้างขึ้นมาเนี่ยมีทั้งกลิ่นมีทั้งชีวิตของมันค่ะ 예. 자, 여기 디모데후서 3장 16절을 찾아보겠습니다. ตรงนี้นะคะเราจะเปิดหา2ทิโมธีบทที่3ข้อที่16ค่ะ 디모데후서 3장 16절 모든 성경은 하나님의 감동으로 된 것으로 교훈과 책망과 바르게 함과 의로 교육하기에 유익하니 พระคัมภีร์ทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้าและเป็นประโยชน์ในการสอนการตักเตือนว่ากล่าวการแก้ไขสิ่งผิดและการอบรมในความชอบธรรม 자, 이 성경은 하나님의 말씀이잖아요. ทุกคนคะพระคัมภีร์เล่มนี้คือพระวจนะของพระเจ้าถูกต้องไหมคะ 여기 하나님의 감동으로 되었다는 말은 하나님께서 숨결을 불어넣어서 쓰게 했다라는 뜻을 가지고 있습니다. คำว่าพระคัมภีร์ทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้าในที่นี้นะคะก็คือได้รับคำตัดหรือว่าคำพูดของพระเจ้านะคะมาแล้วก็มาเขียนบันทึกลงไปในพระคัมภีร์ค่ะ 자, 여기도 베드로후서 1장 20절 21절 같이 읽어볼까요? เรามาอ่าน2เปโตรบทที่1ข้อที่20และข้อที่21พร้อมกันค่ะ เพราะว่าคำของผู้เผยพระวจนะนั้นไม่ได้มาจากความประสงค์ของมนุษย์เลย แต่มนุษย์กล่าวคำซึ่งมาจากพระเจ้า ตามที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงดลใจเขา 자, 하나님께 받아서 사람이 성경을 썼습니다. ก็คือมนุษย์นะคะได้รับการดลใจจากพระเจ้าและนำมาเขียนบันทึกเป็นพระคัมภีร์ค่ะ 사람이 썼지만 말씀하신 분이 하나님이잖아요. ถึงแม้ว่ามนุษย์จะเป็นคนเขียนนะคะ แต่พระวจนะนั้นเป็นของพระเจ้าค่ะ 여기 성령의 감동을 입은 선지자들이 하나님 말씀을 받았었는데 그것을 구약 성경이라고 합니다. ตรงนี้นะคะที่บอกว่าคำกล่าวซึ่งมาจากพระเจ้านะคะที่มนุษย์ได้รับมาเนี่ยก็คือในพันธสัญญาเดิม ผู้เผยพระวจนะนะคะได้รับการดลใจจากพระเจ้า และนำพระวจนะนั้นมาเขียนเป็นพระคัมภีร์นั่นเองค่ะ 자, 하나님이 말씀하시면요. 감동되어서 그 말씀을 그대로 받아 쓴 거예요. ก็คือได้รับการดลใจจากพระเจ้าก็คือเป็นคำนั้นที่พระเจ้าทรงตัดออกมาเลยค่ะและมาเขียน 자, 여기 예레미야 30장 1절에 보면 여호와께서 말씀이 예레미야에게 임했습니다. ตรงนี้นะคะถ้าดูในเยเรมีบทที่30ข้อที่1นะคะที่บอกว่าพระวจนะมาถึงเยเรมีจากพระยาเวห์ 예, 감동된 예레미야가 말씀을 받았었는데 그 책 이름을 예레미야서라고 말하는 거예요. เยเรมีนะคะเป็นผู้เผยพระวจนะที่ได้รับการดลใจจากพระเจ้าและนำมาเขียนพระคัมภีร์นะคะพระคัมภีร์เล่มนั้นจึงมีชื่อว่าเยเรมีค่ะ 예, 하나님 말씀이 에스겔에게 임하고 받았었는데
에스겔 서가 됩니다. และเอเสเคียวนะคะเป็นผู้เผยพระวจนะนะคะได้รับการดลใจจากพระเจ้าก็มาเขียนลงบันทึกเป็นหนังสือเล่มที่มีชื่อว่าเอเสเคียวค่ะ 예, 그래서 대부분 구약 성경을 보면 이렇게 감동되어서 받아 적었던 사람의 이름을 성경 이름으로 사용했어요. ก็คือถ้าเรามองดูดีๆแล้วนะคะก็จะเห็นว่าผู้ที่ได้รับการดลใจจากพระเจ้านะคะจะถูกนำชื่อนั้นมาเขียนเป็นชื่อหนังสือค่ะ 여기 자, 인류의 역사를 이 십자가로 구분 짓습니다. ตรงนี้นะคะประวัติของมวลมนุษยชาตินะคะเริ่มต้นจากไม้กางเขนค่ะมีการแบ่งออกค่ะ 자, 예수님 오시기 전을 BC 기원 전이라고 하고 예수님 오신 이유를 AD 기원 후라고 말합니다. ก่อนที่พระเยซูจะเสด็จมาที่โลกนะคะก็มีชื่อเรียกว่า BC หรือว่าที่เราเรียกกันในภาษาไทยก็คือก่อนคริสตศักราชนะคะและหลังจากที่พระเยซูเสด็จมาก็มีชื่อเรียกว่า AD หรือว่าหลังคริสตศักราชนั่นเองค่ะ 지금은 예수님 오신 지가 2025년이 지났어요. และตอนนี้นะคะในปี 2025 เนี่ยคือ 2025 ปีที่พระเยซูเสด็จมาค่ะ 네, 그래서 기원 후 2025년을 전 세계 공통으로 쓰고 있습니다. นะคะคือทุกประเทศนะคะทั่วโลกเนี่ยเราใช้ปีคศ 2025 เนี่ยทั่วโลกค่ะ 예. 그런데 성경은 지금으로부터 3,500년 전에 기록했습니다. แต่ว่าพระคัมภีร์นะคะถูกบันทึกตั้งแต่เมื่อ 3,500 ปีก่อนค่ะ 예. 그리고 1,500년 동안 구약 성경 39권이 기록되었습니다. และใช้ระยะเวลาในการเขียนพันธสัญญาเก่าทั้งหมด 39 เล่มเนี่ยในระยะเวลา 1,500 ปีค่ะ 예. 그리고 예수님 오신 이후에 100년 동안 신약 성경 27권이 기록되었습니다. และหลังจากที่พระเยซูทรงเสด็จมานะคะ100 ปีระยะเวลานี้นะคะมีการเขียนพันธสัญญาใหม่ทั้งหมด 27 เล่มค่ะ 예. 자, 무려 1,600년 동안 기록된 책이에요. ก็คือทั้งหมดนะคะมีการเขียนพระคัมภีร์ขึ้นมาในระยะเวลา 1,600 ปีค่ะ 네, 여러분 도서관 가보세요. ทุกคนลองไปที่หอสมุดดูค่ะ 1,600년 된 책 있을까요? มีหนังสือเล่มไหนที่ใช้เวลาเขียนในระยะเวลา 1,600 ปีไหมคะ 없어요. ไม่มีค่ะ 예, 여러분이 오늘 배우고 있는 이 성경은 하나님 말씀입니다. วันนี้นะคะที่ทุกคนได้เรียนรู้เนี่ยพระคัมภีร์เล่มนี้คือพระวจนะของพระเจ้าค่ะ 자, 기록한 사람은 약 40여 명의 기자가 있습니다. มีผู้ที่บันทึกนะคะเป็นผู้ที่บันทึกเนี่ย40 คนค่ะประมาณนะคะ 예, 1,600년 동안 40여 명의 사람을 통해서 하나님이 쓰게 하신 거예요. พระองค์นะคะได้ทรงใช้คนประมาณ40 คนนะคะในระยะเวลา 1,600 ปีเนี่ยในการเขียนบันทึกพระคัมภีร์ขึ้นมาค่ะ 그런데 그 40명 중에요. 왕도 있고 의사도 있고 어부도 있고 평민도 있어요. แต่ว่า1 ใน 40 คนนั้นนะคะมีทั้งกษัตริย์ชาวประมงคนธรรมดานักปราชญ์หรือว่าหมอก็มีค่ะ 예. 자, 베드로는 어부 출신입니다. เปโตรนะคะเป็นคนจับปลาค่ะ 예, 배움이 작아요. 없어요. 배움이 적어요. ไม่ได้เรียนหนังสือค่ะ 예. 다윗 왕은 왕이기 때문에 많이 배운 사람입니다. แต่ว่ากษัตริย์ดาวิดนะคะเป็นผู้ที่มีความรู้มากได้เรียนมาเยอะนะคะก็เลยได้เป็นกษัตริย์ค่ะ 그런데 성경을 읽어보면 수준이 비슷해 보여요. แต่พอลองอ่านพระคัมภีร์ดูแล้วนะคะฝีไม้ลายมือการเขียนเนี่ยเหมือนกันค่ะ 여러분 초등학생이 쓴 글하고 대학 교수가 쓴 글하고 비교하면 알아요, 몰라요? ทุกคนคะถ้าหากว่าเราลองเปรียบเทียบระหว่างลายมือของเด็กอนุบาลกับเด็กกับอาจารย์นะคะที่เป็นด็อกเตอร์เนี่ยเราสามารถรู้ได้เลยใช่ไหมคะแบ่งออกได้เลยว่าใครเป็นใครใช่ไหมคะ 예, 금방 수준이 드러나잖아요. เพราะว่ามันปรากฏออกมาให้เราเห็นชัดเจนอยู่แล้วค่ะว่าเป็นยังไง 그런데 성경은 하나님의 감동으로 기록되었기 때문에 다 수준이 비슷한 거예요. ส่วนพระวจนะนะคะเป็นพระวจนะที่ได้รับการดลใจจากพระเจ้า เพราะฉะนั้นฝีไม้ลายมือการเขียนนะคะเป็นทำนองเดียวกันเหมือนกันค่ะทั้งหมด 각자 살아온 시대도 다른데 주제가 똑같습니다. ถึงแม้ว่าระยะเวลาหรือว่ายุคสมัยเนี่ยจะแตกต่างกันในระยะเวลาการบันทึกนะคะแต่ว่าคำที่ใช้เนี่ยเหมือนกันค่ะ 예, 하나님이 말씀하셨다라는 말씀이 3,800번 이상 나옵니다. คือมีการกล่าวว่าพระเจ้าเนี่ยเป็นพระเจ้าพระยาเวห์มากถึง 3,800 ครั้งค่ะ 예,
예, 성경의 내용은 인류의 시작부터 인류의 종말까지가 나와 있습니다. ก็คือพระคัมภีร์นะคะมีการบันทึกตั้งแต่ก่อนเกิดมวลมนุษยชาติไปจนถึงจุดจบของมวลมนุษยชาติค่ะ 자, 여기 옛날에는요 종이가 없었기 때문에 짐승의 가죽에다가 성경을 쓰고 이렇게 돌돌 말아서 항아리에 보관했어요. ทุกคนคะในสมัยก่อนนะคะไม่มีกระดาษที่เราใช้กันอย่างในปัจจุบันนะคะแต่ว่าในสมัยก่อนเนี่ยมีการเขียนบันทึกตัวหนังสือลงบนหนังสัตว์นะคะแล้วก็ม้วนเก็บไว้ในโอ่งค่ะ 네. 자, 그런데 옛날은 이렇게 다 사람들이 필사라고 하죠. 사람들이 옆에 사람들이 지켜보는 가운데서 베꼈었습니다. ก็คือในสมัยก่อนเนี่ยมีการคัดลอกนะคะเป็นการที่มองจากคนข้างๆนะคะที่เขียนแล้วก็คัดลอกออกมาค่ะ 그런데 이제 인쇄 기술이 발달하면서 복사하면 돼요. 이렇게 쓸 필요가 없어요. แต่ว่าในสมัยนี้นะคะไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเขียนด้วยมือแบบนี้แล้วค่ะเพราะว่าในสมัยของเรามีเครื่องซีล็อกนะคะเราสามารถคัดลอกออกมาได้เลยค่ะ 그런데 중요한 것은 이렇게 오랜 세월이 지났지만 성경의 내용이 변하지 않았다는 겁니다. แต่ว่าสิ่งที่น่าทึ่งนะคะก็คือถึงแม้ว่าเวลาจะผ่านไปหลายพันปีนะคะแต่ว่าเนื้อหาในพระคัมภีร์ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยค่ะ 어떤 분이 목사님 성경 내용이 바뀌었겠죠. บางคนก็อาจจะบอกว่าแต่อาจารย์คะเนื้อหาในพระคัมภีร์มันก็คงจะมีเปลี่ยนแปลงไปบ้างแหละ 어떤 사람이 고쳤을 수도 있잖아요. บางคนก็บอกว่าอาจจะมีใครสักคนนึงมาเปลี่ยนเนื้อหาก็ได้นี่คะ 만약에 어떤 사람이 고쳤었으면 요거는 바로 쓰레기통에 던지면 됩니다. ถ้าหากว่ามีใครมาปรับเปลี่ยนหรือว่าแก้ไขพระวจนะนี้จริงๆนะคะให้ทุกคนเนี่ยเอาทิ้งลงถังขยะได้เลยค่ะ 하나님 말씀은 절대 변하지 않았어요. เพราะพระวจนะของพระเจ้านะคะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเด็ดขาดค่ะ 자, 여기 가장 오래된 성경이 바로 사해사본입니다. ตรงนี้นะคะบอกไว้ว่าทะเลสีทิศมีฉบับสำเนาของพระคัมภีร์มีการค้นพบฉบับสำเนาของพระคัมภีร์ค่ะ 자, 이스라엘 쿰란 동굴에서 약 2세기경 BC 2세기경에 성경이 발견되었습니다. บอกไว้ว่ามีการค้นพบสำเนาของพระคัมภีร์ฉบับเก่าแก่ที่สุดนะคะที่ถ้ำแห่งหนึ่งในประเทศอิสราเอลนะคะ 그런데 지금 우리가 읽고 있는 성경과 비교해 봐도 토시 하나 틀리지 않고 똑같다는 겁니다. แต่เมื่อลองเอาพระคัมภีร์ที่เราอ่านกันอยู่ในตอนนี้ไปเปรียบเทียบกับพระคัมภีร์ที่ค้นพบในตอนนั้นนะคะเนื้อหาเหมือนกันเลยค่ะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย 예, 수많은 사본이 성경이 변하지 않았다는 것을 증거하고 있는 거예요. และพระคัมภีร์ที่มีสำเนาหลายฉบับเหล่านั้นนะคะเป็นหลักฐานว่าพระวจนะของพระเจ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงค่ะ หนังสือทะเลเดดซีฉบับดั้งเดิมซึ่งเป็นพระคัมภีร์ไบเบิลที่ยังคงหลงเหลือในที่เก่าแก่ที่สุดถูกนำเสนอในเกาหลีเป็นครั้งแรก อิสยาห์เป็นหนึ่งในม้วนหนังสือทะเลเดดซีในพันธสัญญาเดิมที่เขียนด้วยมือบนแผ่นหนังเมื่อ 2,000 ปีก่อนคัมภีร์ไบเบิลค้นพบเมื่อ 60 ปีที่แล้วในซากปรักพังของบ้านใกล้ทะเลเดดซีที่ซึ่งสาขาหนึ่งของศาสนายิวอาศัยอยู่พยากรณ์ถึงการประสูติของพระเยซู นี่คือถ้ำคุมรานถูกสร้างขึ้นใหม่เป็นสถานที่ที่พบหนังสือม้วนเดดซีการค้นพบม้วนหนังสือเดดซีเป็นความอัศจรรย์ของศตวรรษที่ 21 นี่เป็นก้าวสำคัญในประวัติศาสตร์ของพระคัมภีร์อาจกล่าวได้ว่าเป็นการค้นพบที่ทำลายหลักคำสอนเกี่ยวกับการบันทึกพระคัมภีร์ในพันธสัญญาเดิมที่เขียนขึ้นหลังคริสตศักราชแต่การค้นพบหนังสือพันธสัญญาเดิมในถ้ำในปี 2490 ทำให้ก่อนสมัยพันธสัญญาใหม่เล็กน้อยซึ่งเป็นความก้าวหน้าของประวัติศาสตร์ของพระคัมภีร์พันธสัญญาเดิมในอีก1,000 ปี จากการเปรียบเทียบทั้งสองนี้เราจะเห็นได้ว่าไม่มีความแตกต่างระหว่างพันธสัญญาเดิมในปัจจุบันกับพันธสัญญาเดิมของพันธสัญญาใหม่ 자, 성경은 변하지 않았습니다. ก็คือพระคัมภีร์นะคะไม่มีการเปลี่ยนแปลงค่ะ 자, 이렇게까지 우리에게 전해져 온 것은 기적입니다. การที่พระคัมภีร์นั้นถูกส่งต่อมาถึงเราจนถึงตอนนี้นะคะเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มากๆค่ะ 여러분 많은 사람들이 왜 성경을 진리라고 할까요? ทุกคนคะทำไมหลายคนถึงบอกว่าพระคัมภีร์เป็นความจริงล่ะคะ 바로 성경의 내용이 사실이기 때문에 그래요. ก็เพราะว่าเนื้อหาในพระคัมภีร์เป็นความจริงก็เลยพูดแบบนี้ค่ะ 예.
그래서 내일부터 우리 계속해서 성경이 사실이라는 것을 배울 겁니다. ดังนั้นนะคะในวันพรุ่งนี้เนี่ยเราก็จะมาเรียนรู้ความจริงในพระคัมภีร์กันต่อค่ะ 사실인 것이 확인되면 우리는 마음으로 받아들이고 믿으면 되겠죠. ถ้าหากว่าเราสามารถพิสูจน์ได้แล้วว่าสิ่งนี้คือความจริง เราก็แค่ยอมรับและก็เชื่อค่ะ 성경을 배우고 읽을수록 도무지 사람이 할 수 없는 말이라는 것을 깨닫게 됩니다. คือทำให้เรารู้ว่านะคะพระคัมภีร์เนี่ยเป็นสิ่งที่มนุษย์ไม่สามารถที่จะเขียนขึ้นมาได้ด้วยตัวเองค่ะ 끝까지 잘 들으셔서 우리의 영원한 영생을 꼭 얻기를 기도합니다. ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะตั้งใจฟังจนถึงตอนสุดท้ายนะคะ แล้วก็อธิษฐานด้วยความหวังที่เราจะได้รับชีวิตนิรันดร์ด้วยกันค่ะ 같이 기도하겠습니다. อธิษฐานร่วมกันนะคะ 우주와 지구를 만드신 하나님 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าบิดาผู้ทรงสร้างจักรวาลทั้งปวง 우리 사람을 만드시고 우리 속에 영혼을 넣어주신 하나님 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าผู้ทรงสร้างเราขึ้นมาและพระองค์ทรงสร้างจิตวิญญาณให้เรามีชีวิตอยู่ 이번 성경 강연회를 통해서 성경이 사실인 것과 하나님 살아계심을 알 수 있도록 도와주시옵소서. ขอพระเจ้าทรงช่วยให้เรารู้ความจริงและได้รับความรอดผ่านการสัมมนาพระคัมภีร์ในครั้งนี้ด้วยเถิด 내일 더 많은 영혼들이 이 대강당을 채울 수 있도록 하나님 역사해 주시옵소서. ในวันพรุ่งนี้ขอพระองค์ทรงแสดงให้เราเห็นว่าเติมเต็มให้เราเห็นว่ามีผู้คนมากมายมาเข้าร่วมการสัมมนาในครั้งนี้ด้วยเถิด 우리를 사랑하시는 예수님 이름으로 기도드렸습니다. อธิษฐานในพระนามองค์พระเยซูคริสต์ผู้ทรงรักเรา 아멘.